แคปเจอร์หรือว่าถ้ามีตรงบทไหนที่เราแบบนะครับบทไหนที่เราแบบเฮ้ยมีแบบย้ำเน้นคำหัวข้อพวกนี้อาจจะเป็นคำถามได้เนาะยังไงฝากคิมตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับจริงๆหลักๆตามที่พี่โจแจ้งเลยครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเบรก the attack chain เนาะก็จริงๆต้องบอกว่าภัยคุกคามในปัจจุบันนะครับพี่อย่างที่เราเข้าใจกันมันไม่ได้เป็นเหมือนในอดีตละที่มันตรวจจับได้ง่ายแล้วก็โจมตีแค่ตัวบุคคลเนาะอันนี้มันมาเป็นเชนเลยนะครับเริ่มมี process มีการตั้งหลักการโจมตีมี human operate เข้ามาเนาะนะครับก่อนจะไปในเรื่องของการ break attack chain ในลักษณะต่างๆเนี่ยผมถามพี่โจก่อนนิดนึงครับว่าจริงๆ Proof Point นี่เราเป็นใครมาจากไหนครับพี่โอเคต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทางผู้พอยเนี่ยเราเป็นบริษัท US Company นะครับแล้วก็เราเป็นเวนเดอร์ที่เก่าแก่รายหนึ่งแล้วกันผมเรียนอย่างนั้น20แต่ว่าปีแล้วสิ่งที่เราโฟกัสหลักก็คือต้องเรียนนะว่าผู้พอยเนี่ยเราเป็นเวนเดอร์ที่เราโฟกัสเรื่องของ Cyber Security เลยจริงๆนะครับแล้วก็อีกหนึ่งข้อแตกต่างหลักระหว่างผู้พอยกับแบรนด์อื่นผมมองอย่างนี้ครับว่าผู้พอยเนี่ยเราโฟกัสเรื่องของ people centric เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าณวันนี้เวลาที่เราพูดถึงภัยคุกคามต่างๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือณวันนี้เนี่ยแฮกเกอร์เขาตั้งใจจะ attack มาที่คนนะครับเพราะว่าคนเนี่ยจะเป็นช่อง weakest ที่สุดของระบบในอินฟราของลูกค้าแล้วกันนะครับแล้วก็แน่นอนในส่วนของ Proofpoint เนี่ยเรามีแพลตฟอร์มมากมายเลยซึ่งทางลูกค้าต่างๆเนี่ยสามารถเลือกในการ deploy ได้อย่างตรงตามวัตถุประสงค์นะครับโดยเราจะมีทั้งตัว Proofpoint Edges นะครับทำเรื่องของตัว threat protection เรามีตัว Proofpoint Sigma นะครับเรื่องของการทำพวก information protection นะครับแล้วก็ตัว social ที่เรา acquire มาล่าสุดนะก็คือตัว identity threat defense นะครับแล้วก็แน่นอนครับในส่วนของ Proofpoint เนี่ยในสำหรับลูกค้าองค์กรเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์ security มากมายเนี่ย Proofpoint เป็นอีกหนึ่งแพลตฟอร์มที่เราทำ ecosystem ทำ integration กับแบรนด์อื่นได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับครับ ก็จริงๆตามที่พี่โจแจ้งเนาะเป็น global leader แหละครับครับแต่ว่าในปัจจุบันน่ะต้องเรียนแบบนี้ว่าไอ้เรื่องของ people กับ data เนี่ยครับมันเป็นมากกว่า 90%ของปัจจุบันนะที่มันเป็น security breach มันเกิดจากตรงนี้ครับมันจะมีคำหนึ่งผมว่าพี่ๆที่จอยมาในวันนี้น่าจะเคยได้ยิน a major hack system นะครับแล้วก็บัตรแบบ professional เนี่ยเขา hack people เนาะเพราะฉะนั้นบุคคลนะครับคือจุดที่จะกลายเป็น target ของการโจมตีมากที่สุดนะก็หน้าเนี้ย มุ่งเน้นนิดนึงว่า Proofpoint Aegis Proofpoint Identity แล้วก็ Proofpoint Sigma เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มหลักๆของเราแล้ว under นั้นก็จะมี Product อีกทีหนึ่งเนาะนะครับจริงๆหลักๆที่เราจะคุยกันในวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากฝั่งที่เป็นพวกอ่าโซลูชันด้านต่างๆครับต้องบอกว่าเราเองต้องบอกว่า 20 ปีที่เราทำมาเนี่ยเราเป็น leader เนาะพี่เนาะในมุมของ email security leader นะครับก็จะเห็นเลยไม่ว่าจะเป็น Force Radar เป็น Forrester Wave อะครับหรือแม้กระทั่งพวกที่เป็น global market leadership ต่างๆพวกเนี้ย ของเราเป็น best in class solution นะก็คืออยู่ขวาบนสุดเลยนะครับจากที่สังเกตเนี่ยไม่ว่าแบรนด์ไหนจะขึ้นจะลงจะปรับจะขยับพุกพอยต์อยู่ตรงนี้มาอย่างยาวนานเราอยู่ที่เดิมมาตลอดชีวิตในส่วนของตัว Forester ก็คือ Group Leader นั่นเองใช่ครับก็จริงๆต้องบอกตรงนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่เน้นย้ำให้กับทางลูกค้ามีความมั่นใจได้เนาะเพราะว่าสิ่งไหนที่มันดีอยู่แล้วครับเรายังคงเมนเทนไว้แล้วก็พัฒนาต่อเนื่องเดี๋ยววันนี้มีเล่าให้ฟังหลายอย่างเลยว่านอกเหนือจากพวกสแปมกับฟิชชิงที่ลูกค้าเคยเจอกันนะครับมันยังมีอะไรมากกว่านั้นอีกเต็มไปหมดเลยที่มันจะคอมโพมไ s e เราเนาะนะครับผมหลักๆเลยคงจะแชร์เรื่องของพวกที่มันเป็นท็อปคอนเซิร์นก่อนนะครับจริงๆต้องบอกว่าทุกองค์กรนะครับรวมถึง Blue Point ทุกๆปีเราจะมีทำเรื่องของพวกที่เป็น prediction ครับพี่พวกที่เป็นเรื่องของการทำ CISO top concern เนาะว่าเนี่ยหลังจากนี้ไป6 เดือน12 เดือนเนี่ยอะไรที่มันจะเป็นภัยคุกคามเป็น attack ที่ผู้คนต้องระวังนะครับเก็บข้อมูลจากสถิติ statistic พวกเนี้ยอย่างที่บอกครับพี่โจหน้าเนี้ยอันดับแรกเลย 33% คือ email fraud เนาะนะครับก็คือพวกภัยคุกคามทางอีเมลครับหรือว่าพวกที่เป็น business email compromise ผมจะแชร์กับทางพี่ๆลูกค้านะครับหรือคนรู้จักทุกที่เลยว่าไอ้ฟลอดเนี่ยคำว่าการหลอกลวงเนี่ยครับมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่อีเมลอย่างเดียวนะครับปกติที่เราใช้บัตรเครดิตในชีวิตประจำวันนะครับเขาเลยเคยสังเกตไหมครับเวลาที่เราจ่ายเงินทีใช้เครดิตอย่างเงี้ยเราจะได้รับอีเมลจากทางธนาคารเนาะเป็นพวก fraud management เป็นการคอนเฟิร์มเพราะฉะนั้นนะครับ fraud ในที่เนี้ยมันเกิดขึ้นได้ทุกรูปแบบนะครับแต่ว่าอีเมลเนี่ยใช้คำว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดแล้วกันที่เขาจะใช้หลอกลวงเราเนาะก็คือ compromise องค์กรแล้วก็ได้มาซึ่งข้อมูลของเรานะครับได้มาซึ่งการสูญเสียเงินเนาะนะครับรวมถึงการถูก compromise ต่างๆครับผม Insider Trade เป็นไงบ้างครับพี่โจครับ Insider Trade ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าวันนี้ผมว่าหลายๆองค์กรเนี่ยคงมีปัญหาคล้ายๆกันครับว่าเรื่องของ Data ครับหรือใครเป็นคนขโมยข้อมูลของเราเป็นคนภายนอกหรือเป็นบุคคลในองค์กรนะครับแล้วก็เรื่องของตัว Cloud Account Compromise ก็เป็นอีกหนึ่งภัยคุกคาม
หลักที่ทางผมเห็นเยอะมากๆเลยในครับ ปีนี้เพราะว่าเราณวันนี้หลายๆองค์กรครับเรื่องของตัวอีเมลแพลตฟอร์มเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยขึ้นไปใช้พวก cloud แพลตฟอร์มแล้วไม่ว่าจะเป็นตัว Microsoft ตัว ครับค M365 รับผมหรือว่าตัว Google Cloud เนี่ยครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือเวลาที่เราไปใช้ตัว cloud แพลตฟอร์มเนี่ยเราก็จะได้รับฟิชชิงมากมายเลยฮะมาหลอกลวงพนักงานของเราหลอกลวงเราเพื่อเอา credential ของเราไปนั่นเองใช่และครับแน่นอนนะหลังจากที่แฮกเกอร์เขาได้ credential ของเราไปแล้วเนี่ยเขาสามารถปลอมเป็นพนักงานของเราเข้ามาเป็น insider threat ได้เช่นเดียวกันนะครับครับเพราะฉะนั้นภัยคุกคามทุกอย่างรีเลทกันหมดเลยเนาะถูกต้องนะครับเลยครับเริ่มจากอีเมลก่อนนะครับแล้วก็ทำการ Account Compromise ดูพฤติกรรมครับนอนแล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับ outside organization เนี่ยมันยังมีพวกที่เป็น 27%ตรงนี้ครับพี่โจใช่พวกที่เป็น supply chain เนาะเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าทุกวันเนี้ยคนที่คุยกับเราอะครับเป็น supplier จริงๆหรือเปล่านะครับรวมไปถึงการโจมตีผ่านพวกที่เป็น supply chain attack ต่างๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจครับ 27%อันนี้สีฟ้าๆเนาะเป็นรูปตะขอตรงนี้นะครับ ก็คือเรื่องของพวกที่เป็น smishing แล้วก็ witching ใช่จครับริงๆแล้วมันคืออะไรครับพี่โจครับตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับอย่างผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยรู้จักฟิชชิงแล้วก็คือเรื่องของพวกอืมที่เราได้รับอีเมลนะครับที่ในอีเมลเนี่ยเป็นมี URL แปะมาให้แล้วหลอกให้เราเนี่ยคลิก URL นั้นเนยเป็นรูปแบบของฟิชชิงคนะรับแต่ smishing เนี่ยเป็น attack ใหม่เนี่ยก็คือการส่งฟิชชิงมาผ่าน SMS อืมผมเชื่อว่าณปีนี้เนี่ยหลาย ๆ ท่านเนี่ยจะได้รับ SMS มากมายเลยครับครับที่ไม่รู้ที่มาแล้วก็เป็น SMS ที่พยายามแปะลิงก์อะไรบางอย่างมา หลอกว่าเป็นแคมเปญโปรโมชั่นนั่นนู่นนี่หลอกว่าเป็นหน่วยงานนั้นหน่วยงานนี้เพื่อหลอกให้พวกเราเนี่ยทำการคลิกลิงก์ใน SMS แล้วไป ครับ activate พวกของพวก payload ต่างๆนะครับครับผมก็อันนี้เป็นท็อปคอนเซิร์นเนาะซึ่งจะเห็นเลยว่าโอ้ภัยคุกคามมันแตกต่างไปจากในอดีตเนาะนะครับใช่แล้วก็แอดวานซ์มากขึ้นจะเห็นเลยว่าไม่ว่าจะเป็นอีเมลครับ insider threat account compromise หรือพวก SMS เนี่ยมันมุ่งเน้นที่ people เนาะพี่เนาะถูกต้องครับมุ่งเน้นที่ตัวบุคคลเป็นหลักเพื่อที่จะได้ซึ่ง data ครับ information ของเราเนี่ยต้องการได้สิ่งเหล่านั้นออกไปเนาะนะครับจริงๆต้องบอกแบบนี้นะครับว่ามานอกเหนือจากข้อมูลที่ Proof Point มีอะครับเราบอกว่าไม่ว่าจะเป็น Government Trade News นะครับรวมไปถึงพวกที่เป็น Cyber Security Advisory เนาะหรือว่า CSA ของสหรัฐอเมริกาครับเขาบอกว่าอีเมลเนี่ยเป็นช่องทางอันดับแรกอันดับต้นๆเลยนะที่มันเกี่ยวพันกับทุกการโจมตีในองค์กรครับบางองค์กรบอกเฮ้ยผมโดน ransomware แล้วนะครับแต่จากที่เราดูข้อมูลที่ทาง CSA เขาแชร์มาให้ตรงนี้นะครับการ investigation ransomware หลายชนิดครับมันจะเจอแล้วพอย้อนแบ็กกลับไปอะครับพี่จุดเริ่มต้นหรือสิ่งที่เรียกว่าเป็น initial access เนี่ย day 1 ถึง day 7เนี่ยเริ่มจาก spear phishing ครับใช่คือใช้ phishing เข้ามาก่อนแล้วพอคนกดมันอาจจะเป็นรูปแบบของโปรแกรมเข้ามาเปิด backdoor ใช่นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยผมเลยมองว่าอีเมลอะครับเป็นช่องทางที่มากกว่า 90%ที่กลุ่มที่เป็นแฮกเกอร์แล้วก็ภัยคุกคามทั่วโลกเขาใช้กันใช่คนะครับรับแล้วก็อย่างที่เห็นในสไลด์ครับก็คือตรงกรอบสีแดงเนี่ยก็จะเห็นนะว่าแม้กระทั่งทาง CSA เนี่ยก็แนะนำครับว่าเรื่องของการป้องกันพวก spear phishing หรือว่าพวก activate พวก ransomware เนี่ยเราสามารถป้องกันได้ง่ายฮะด้วยการเทรน user ของเราให้มีเรื่องของ awareness training เนี่ยเพียงพอให้รู้เท่าทันกับภัยคุกคามในปัจจุบันนะครับครับเมื่อในอดีตมันมีคำนี้ครับทุกวันนี้น่าจะจางลงไปแล้วแต่ผมมันก็ยังโอเคอยู่คือคำว่า human firewall คือการเทรนนิ่งตัวบุคคลให้เป็นเหมือนกับด่านแรกในการป้องกันเนาะพูดง่ายๆถ้าเกิดฟิชชิงพวกนี้มาถึงแล้วเราไม่ไปกดไม่ไปคลิกไม่ไปถูกมันคอมโพรไมซ์ครับหรือว่าไปหลงเชื่อตามปลายทางเนี่ยผมมองว่าเราน่าจะมีการปกป้องสิ่งเหล่านั้นได้อยู่แล้วเนาะนะใช่ครัเลยครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของอีเมลเทรนด์อันดับหนึ่งนะครับต่อมาเนี่ยนะครับเราจะไล่ผมจะแชร์เรื่องของ Test Landscape เนาะจริงๆผมมองว่าคอนเทนต์วันนี้เราจะมาแชร์ให้ฟังมากกว่าว่าในมุมของ Proof Point ที่เป็น leader ในฝั่งของอีเมลอะจากข้อมูล Trade Intel เราเจอว่าในแต่ละปีอะครับช่วงวันเนี่ยลูกค้าเจอภัยคุกคามประเภทไหนกันบ้างใช่ครับนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเรื่องของพวกศัพท์พวกที่เป็นเรื่องของ attack ผ่านอีเมลฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์กันด้วยครับว่าพวก business email compromise หรือว่า BEC เนี่ยมันคืออะไร fraud มันคืออะไร เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้กันนะครับครับน่าจะเข้าถึงกันทุกท่านเนาะผมเล่าให้ฟังเรื่องอันแรกแล้วกันครับติดเรื่องของ fraud เอาไว้เนาะอย่างที่เห็นครับพอใช้คำว่า fraud เนี่ยมันจะรีเลทกันเรื่องของอีเมลก็ดี account ก็ดีเนาะรวมไปถึงพวกที่เป็นการทำเรื่องของ business email compromise ต่างๆครับผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าอีเมลฉบับนี้นะครับยกตัวอย่างเนาะทำไม BEC ถึงเป็นช่องทางที่กลุ่มที่เป็นแฮกเกอร์ผู้ไม่หวังดีหรือ threat actor เนี่ยเขาใช้ในการหลอกลวงให้คนโอนเงินมาหาเขาได้ง่ายที่สุดนะครับถ้าเห็นภาพนี้จะเห็นเลยว่าอันนี้คืออีเมลปกติเนาะนะครับผมคือในเบิร์ดวงคนนี้นะครับเบิร์ดวงคนนี้ผมได้รับอีเมลจากในบ๊อบดาเวนพอร์ตนะซึ่งดูจากภาพทั่วไปครับ
เราก็เห็นเลยว่ามันก็เป็น acme.com ปกติทั่วไปนะครับ ครับ พี่โจแต่เราจะเห็นเลยว่าsubject มันคือคำว่า acquisition payment ครับ นะครับไอ้ความยากในการตรวจจับแล้วก็ในการ awareness เรื่องเนี้ยมันตรงที่ว่าตัว BEC อะครับมันจะไม่มี attachment หรือ URL อะไร ใช่ มา ครับ เลยทั้งสิ้น มันจะใช้การเขียน compromise ส่วนล้วนผมยกตัวอย่างเนาะผมมีการซื้อขายกับบริษัท acme.com ตรงนี้อยู่ครับแล้วก็ผมได้รับอีเมลจากนายคนเนี้ยคนเดิมเลยนะครับเขาบอกว่าตอนเนี้ยมันมีการ acquisition process เกิดขึ้นนะมันจะมีการอัปเดตพวกที่เป็น payment term นิดนึงนะครับธนาคารเป็นธนาคารเดิมแต่ account เปลี่ยนนะครับเป็น Proof Point International Holding ครับ นะครับถ้าเกิดว่าเราดูกันจริงๆไม่มีอะไรครับสิ่งที่ตามมาก็คือผมเนี่ยในเบิร์ดว่องคนเนี้ยก็โอนเงินกลับไปที่เลขบัญชีนี้เลย ใช่ครับ นะครับแต่เจ้าของบัญชีจริงๆไม่ได้รับเงินครับ ต้องครับ ส่งใบติดตามหนี้สินมาว่าผมค้างจ่ายหลายเดือนนะเคยเกิดขึ้นกับสายการบินหลายที่ในบ้านเราครับ เมื่อเราเข้าไปดูในดีเทลของเจ้าตัว Business Email Compromise ครับเราจะเห็นเลยว่าในตัวที่ Return ผ่านกลับไปหรือว่า Reply อีเมลกลับอะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้กลับไปที่นาย Bob Davenport จริงๆนะมัน Reply กลับไปที่ blackhat@fisher.com ครับซึ่งอาจจะเป็น phishing domain อาจจะเป็นไซต์ที่เราตั้งใจไปจดขึ้นมาใหม่นะครับที่สำคัญเลยไอ้ไซต์เหล่านี้ถ้าเกิดว่ามีการจดใหม่ ครับ SPF ไม่ได้ถูกแจ้งว่าเป็น blacklist อยู่แล้ว ครับ เนาะรวมไปถึงพวกดีคิมพวกนี้เราสามารถทำการแปะไปในอีเมลเราได้อยู่แล้วนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือคนร้ายได้ข้อมูลทั้งหมดของเราไป ไปอย่างสมบูรณ์ ใช่ครับอ่า แล้วก็อย่างที่เห็นนะอย่างที่ทางคุณบาสแชร์ครับว่าในเคสนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในอีเมลไม่มีไฟล์ payload ใดๆ ไม่มีไฟล์ ลองครับ URL ใดๆ ดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าหากหลายๆท่านที่คุ้นเคยว่าตัว email security ของเราเนี่ยเคยมีเรื่องของฟังก์ชันเรื่องของการป้องกันพวก advanced ตัว APT หรือว่าตัว advanced malware เนี่ย ครับ โดยการใช้พวก sandbox technology เนี่ยต้องเรียนครับว่า mail shop นี้เนี่ยจะไม่ถูกฟิลเตอร์ใดๆเลยครับเพราะว่า ครับ มันไม่มีอะไรไป คือ ทำการตรวจสอบ wording ใช่ครับ อืม รูปแบบนี้เนี่ยมันคือการทำ social engineering ประเภทหนึ่งนะครับ ครับผม ก็คือการหลอกให้เราทำอะไรบางอย่างนะครับ ใช่ครับมีหลายๆเคสเลยที่พี่ๆลูกค้าหลายท่านแชร์ว่าเขาได้ใบอินวอยของผมไปอะ ครับ โลโก้อะไรทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยจริง ๆ ครับเขาใช้อินวอยเดิมของพี่เลยเขาเปลี่ยนแค่เลขธนาคารแค่นั้นเอง ต้อง นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของ BEC เนาะต้องบอกว่าในปัจจุบันนะครับได้ได้เป็นภัยคุกคามที่แฮกเกอร์หรือว่า threat actor เนี่ยได้เงินไปง่ายมากๆนะครับผมส่วนต่อมาครับพี่โจนอกเหนือจากพวกที่เป็นอีเมล business email compromise เนี่ยนะครับมันยังมีเรื่องของการทำพวกที่เป็น account ด้วยเนาะนะครับ account attack พวกที่เป็น account takeover คืออะไร อย่างที่พี่โจแชร์ให้ฟังเมื่อสักครู่ ครับ เวลาที่เราใช้ O365 ก็ดี Google Workspace ก็ดีอะครับ สิ่งที่เราจะมีก็คือ user 1 อันปฏิพาน proofpoint.com ต้องครับ access เข้า O365 ที่ไหนก็ได้บนโลก ใช่ครับ ผมอยู่ประเทศไทยผมก็ใช้ portal นี้ ถูกต้อง ผมอยู่สิงคโปร์ผมอยู่ต่างประเทศผมอยู่ยุโรปผมก็ใช้ portal นี้ username นี้ สิ่งที่ตามมาก็คือว่า BEC เมื่อสักครู่หรือว่า phishing ก็ดีหรือพวก social engineering ที่พี่โจบอกอะครับมันทำการเอาพวกที่เป็นอีเมลเราไป อาจจะเป็นลิงก์ให้เรากรอกพอเขาได้อีเมลเราไปแล้วเขาจะเอาอีเมลเราพวกเนี้ยครับพี่ไปทำการบูตฟอร์ เข้า 365 ทันแนนนะครับแล้วพอเข้า 365ได้แล้วอันเนี้ยต้องบอกว่าเคสเนี้ยพี่โจเคยมีลูกค้าโดนลักษณะนี้มาเนาะพอเขา access เข้าได้เรียบร้อยอะครับเขาอาจจะเป็น brute force นะแฮกเกอร์มันจะมีเครื่องไม้เครื่องมือครับ ครับ ยิ่งได้เป็น password ง่ายๆเนี่ยไอการ try brute force หรือว่า try password พวกเนี้ยใช้เวลาแค่ 3-5 ชั่วโมง ใช่ค ก็ รับ ได้ password จริงๆไปแล้ว และเนื่องด้วยตัว portal ของตัว cloud email platform เนี่ยมันเป็น portal เดียวกันทั่วโลกทุกลูกค้าครับมันเลย ครับ ทำให้มันสามารถทำ brute force ได้ง่ายเลยจริงๆครับ ง่ายมาก ใช่ ๆเนาะใส่แค่อีเมลเข้าไป แล้วก็ brute force try password มันมี tool นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะ take over ไปทำไมนะครับ สิ่งที่เขาจะทำก็คือว่าอะไรครับ ผมยกตัวอย่างเนาะเมื่อเขา take over เรียบร้อยอ่ะเขาก็จะมีสิทธิ์ในการเข้าถึง mailbox เราถูกต้องไหมพี่ ครับ รวมไปถึง mailbox ของทุกคนในองค์กร ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นเองอะครับเขาก็จะอันนี้คือเคสจริงที่เคยเจอมาเลยกับทางพี่โจเนาะเขาทำการย้ายอีเมลจากทางฝั่งพี่โจกับผมเนี่ยไปไว้ในโฟลเดอร์พิเศษครับ ใช่ครับ แล้วก็มอนิเตอร์เลยว่าผมกับพี่โจเนี่ยมีการส่งอีเมลคุยกับซัพพลายเออร์เจ้าไหนบ้าง ใช่ เป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ทำเหมือนทำเป็นรูพิเศษไว้เลยว่าเนี่ย ต้องครับ มอนิเตอร์เลยว่าผมกับพี่โจเนี่ยคุยกับใครซัพพลายเออร์ไหนบ้างจ่ายเงินเท่าไหร่ ใช่ หลังจากนั้นก็ทำการ compromise ใช่ เป้าหมายคือเอาเงินนั่นเอง ใช่ด้วยวิธีการนี้เนี่ยต้องเรียนครับว่าสิ่งที่เราเจอก็คือ ต่อให้เรารู้ว่าพนักงานของเราเนี่ยอาจจะโดน compromise account ไปแล้วเนี่ย แล้วเราแจ้งให้เขา reset password เนี่ยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
แฮกเกอร์ครับก็คือเคยใช้สิทธิ์ที่เขามีเนี่ยไปสร้างรูพิเศษอย่างที่คุณบาสแจ้งเมื่อสักครู่ครับเลยทำให้ต่อให้เปลี่ยนพาสเวิร์ดไปแล้วเนี่ยแฮกเกอร์ก็ยังคงรู้สเตตัสเรื่องของการรับส่งอีเมลของเราอยู่เหมือนเดิมครับแล้วก็เห็นทุกข้อความของเราอืมนั่นแหละครับเป็นประเด็นหลักๆเลยซึ่งผมว่าทุกคนที่เป็นลูกค้าองค์กรเนาะใช้คำว่าเป็นลูกค้าที่เป็นระดับ enterprise หรือว่า small business เนี่ยทุกคนถ้ามี O365 มี Google Workspace ใช้เนี่ยปัญหานี้เจอแน่นอน ใช่ครับนะครับbrute force นะบางทีโดนแต่ลูกค้าไม่รู้เพราะไม่มีทุนจับถูกต้องไม่ครับรู้ว่าทุกวันนี้ถูก brute force อยู่นะครับอันนี้คือเรื่องของ account compromise เนาะเรื่องที่สองแล้วนะครับเรื่องต่อมาน่าสำคัญน่าสนใจไม่แพ้กันครับพี่คือเรื่องของพวกที่เป็น credential phishing ตรงตัวเลยครับคือพยายามที่จะเอา credential ออกไปอันเนี้ยเป็นแคมเปญที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสักเดือนออกโทเบอร์ตุลาคมที่ผ่านมาครับพี่มันเป็นเกี่ยวกับเว็บที่มีการปรับเปลี่ยน landing page ผมเข้าใจว่าเว็บไซต์เนี้ยพี่ๆทุกท่านน่าจะเคยใช้งาน แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็น booking.com นะครับมันเป็นการปลอมแปลงคือเอาภาพของ booking.com มาใส่เฉยๆเวลาเราจะไปเที่ยวเราจะจองอะไรพวกเนี้ยเราก็จะมองหาเว็บดังๆ เป็นอันดับต้นๆถูกไหมครับ อันนี้เขาจะใช้วิธีการจริงๆมันรีเลทกับ2เรื่องแรกนะครับพอเขาได้อีเมลเราไปอะครับเขาจะยิงไอ้พวกที่เป็นฟิชชิงพร้อมกับ landing page เหล่านี้เข้ามาหาเราครับพี่พอเขาส่งเข้ามาปุ๊บสิ่งที่ทำก็คือว่าเราจะเห็นว่ามันจะมีการให้กดเนี่ยครับ activate profile อืมถ้าคนไม่ได้ระวังสมมติแล้วกันพวกนี้มันไม่รู้หรอกว่าเราใช้หรือไม่ใช้แต่มันจะใช้วิธีการสุ่มครับสมมติว่ามันสุ่มเข้ามาแล้วเรามี account booking พอดีเนี่ยนะครับกดเข้ามาครับมันจะพาเรา redirect มายังหน้าที่เป็นพวกให้กรอก username password ครับนะครับแอดวานซ์หน่อยเนี่ยมันอาจจะเอาอีเมลเราแปะมาในช่องนี้เลยให้เรา enter password ให้ใช่อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เขาได้ password เราไปง่ายๆเลย ใช่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะที่กลุ่มลูกค้าทั่วโลกของผู้พอยต์เนี่ยหรือก็กลุ่มลูกค้ารายอื่นเนี่ยมีปัญหาเหล่านี้เช่นเดียวกันเพราะว่าต้องเรียนนะว่าณวันนี้เนี่ยหลังจากเวลาที่เราไปพรูฟเรื่องของการทำ POC เนี่ยต้องเรียนนะว่าเราเจอว่าตัว credential fish เนี่ยเป็นภัยคุกคามอันดับต้นๆของทุกๆ account เลยครับครับแล้วก็จะเป็นอีกหนึ่ง area ที่หลายๆท่านเนี่ยไม่เคยได้ aware ก่อนล่วงหน้าครับ ครับมันง่ายเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือไอ้ landing page พวกเนี้ยครับนอกเหนือจากพวกที่เป็น booking ผมอาจจะมองว่าเป็นพวกขนส่งเนาะครับพวกที่เป็นแบบ DHL หรืออะไรพวกเนี้ยทุกสิ่งเกิดขึ้นได้หมดเลยครับเอามาทำเป็นพวก phishing credential phishing เหล่านี้ได้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องใกล้ตัวซึ่งผมว่าหลายๆท่านก็น่าจะได้รับกันไปอยู่บ้างเนาะต่อมาก็มีความใกล้เคียงกันแต่แอดวานซ์ขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับพี่โจคือเรื่องของพวกที่เป็น QR code attack ใช่ครับก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งภัยคุกคามใหม่ที่ผู้พอยต์เห็นในปีนี้นะครับเพราะว่าแน่นอนครับเรื่องของตัว credential fish เนี่ยหรือว่าการส่งอีเมลปลอมแปลงหรือหลอกลวงมาที่มีการเอา URL แปะมาเนี่ยมันก็เป็นการหลอกลวงชนิดหนึ่งที่หลอกเพื่อทำการหลอกลวงให้ user เนี่ยทำการคลิก activate link เหล่านั้นแต่ว่าณตอนนี้ฮะเราแน่นอนฮะแฮกเกอร์เขาก็รู้ฮะว่าในเครื่องแล็ปท็อปหรือว่าเครื่อง personal device ของพนักงานของเราเนี่ยอาจจะมีเรื่องของตัว security ตัวอื่นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแฮกเกอร์ก็เลยใช้เทคนิคใหม่ครับก็คือส่งเป็น QR code มาแทนนะไม่ว่าจะเป็น QR code ที่อยู่ในเนื้อเมลหรือ QR code ที่อยู่ในไฟล์แนบนะแฮกเกอร์ใช้วิธีนี้หมดเลยเพราะว่าอะไรครับหลังจากที่เราได้รับอีเมลนะครับแล้วเราเปิดไฟล์แนบขึ้นมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะมี QR code นะครับแน่นอนฮะเราจะไปลิงก์นั้นได้เราจำเป็นต้องเอาโทรศัพท์ของเราเนี่ยมาถ่าย QR code นั้นเพื่อดีโค้ดในการเข้าเว็บนั้นและในสิ่งที่เกิดขึ้นคือมันเป็นการที่ว่าเราเอามือถือของเราเนี่ยไปเข้า phishing linkและแน่นอนฮะจุดมุ่งหมายของเขาก็คือหลอกให้เราใส่ user password ของเราเหมือนเดิมเช่นเดิมครับมันจะเป็นวิธีหนึ่งนะที่ทางพี่โจพูดเมื่อสักครู่เนี่ยถูกต้องทั้งหมดเลยครับว่ามันเป็นวิธีการหลบเลี่ยงนะอย่างสมมติว่าถ้าเกิดเป็น phishing link มาถ้าเครื่องมีพวกแอนตี้ไวรัสอยู่แล้วกันก็ธรรมดาครับพวกแอนตี้ไวรัสอาจจะบล็อกพวกการเข้าถึงพวกนั้นอาจจะเป็นไฟวอลมีแบบ proxy ต่างๆในองค์กรเนาะบล็อกได้แต่พอเป็น QR code อะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือโทรศัพท์เป็น unmanaged device ผมมั่นใจว่า 70% ลูกค้าบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ใช้พวก BYOD ไม่ได้ทำพวกแบบ provide security จากองค์กรให้เนาะก็ใช้ส่วนตัวสแกนกลายเป็น unmanaged device ครับก็สามารถที่จะโดน compromise ได้ง่ายขึ้นไม่มี security นั่นเองเนาะแล้วก็ตัว QR code attack นี้เนี่ยเราเห็นว่าลูกค้าในเมืองไทยหลายๆรายเจอเมลรูปแบบนี้จริงๆนะครับใช่ครับแล้วก็อาจจะต้องพิจารณาว่าเฮ้ยแล้วตัวโซลูชันเดิมที่ลูกค้าใช้งานอยู่ที่เป็นพวกตัว email security เนี่ย
ครับเขามีฟังก์ชันเรื่องของการถอด ป้องกันเหล่านี้ ใช่ป้องกันเหล่านี้ไหม อืม โดยการถอดตัว decode ตัว QR code เนี่ยแล้วเอา URL เนี่ยไปรันใน sandbox ไหมนะครับก็อาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเติม ใช่ครับ ครับ เป็นตัวหนึ่งที่มาแรงมากๆนะครับ QR code attack คือทุกคนพูดถึงกันมานานแล้วแต่หลังๆเนี่ยเขาเริ่มปลอมได้เนียนขึ้นใกล้เคียงขึ้นรวมไปถึงหลบหลีกการโจมตีครับ บางทีก็ไม่ได้เป็นรูปมาแค่ QR code นะ คือใช้การแคปเจอร์รูปมาในลักษณะที่ถ้าภาษาเทคนิคนิดนึงเขาเรียกว่าเป็น OCR มาเลยครับพี่ เป็นแบบแปะมาในอีเมลเลยแบบนั้นก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ผมมองเรียนตามตรงว่าพวก AI หรือว่า Machine Learning เวอร์ชันเก่าๆ ที่ไม่ได้ development ตรวจสอบไม่ได้ใช่ครับ แล้วก็เป็นอะไรที่พอเวลาเราเจอพวก attack ใหม่ ใช่ครับ ต้องเรียนตรงๆนะเพราะผมก็ประหลาดใจเดี๋ยวนี้แฮกเกอร์เขามีการพัฒนาไปไกล ใช่ครับ จริง แล้วหลายๆ attack ที่ส่งมาในรูปแบบนี้เนี่ยต้องเรียนนะว่าเป็นภาษาไทยนะครับ ใช่ครับ แล้วเป็นภาษาที่ไม่ใช่ภาษาจากตัวแปลไม่ใช่ translate เนอะ ไม่ ไม่ ใช่ ใช่ ตัว Google translate นะครับ translate ใช่ครับ ใช่จากคนเลยจริง ใช่ครับ ก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจแล้วก็ลูกค้าในประเทศไทยเองโดนกันเยอะมากๆนะครับมีใครจำได้ไหมครับว่ามีกี่เรื่องแล้วที่เราพูดถึงกันไปนะครับเต็มไปหมดเลยเนาะนะครับต่อมาหลังจาก QR code attack นะครับอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่สดๆร้อนๆเหมือนกันนะครับก็คือเป็นเรื่องของพวก clear fake ครับนะ compromise เว็บไซต์ fake update ต่างๆผมเข้าใจว่า Chrome เองเนี่ยน่าจะเป็นทูลตัวหนึ่งที่พี่ๆหลายๆท่านใช้งานกันแม้แต่ผมก็ใช้งานอยู่นะครับแต่ว่าฟิชชิงเหล่านี้ลักษณะหลังๆครับมันจะมาในลักษณะที่เป็นเหมือนกับหลอกให้เราอัปเดตถ้าดูจากตรงนี้อันนี้คืออีเมลจริงๆนะครับถ้าเอาทูออกเนี่ยมันคือชื่อผมเองผมได้รับมาเมื่อ2-3 วันก่อนนะครับจะเห็นเลยว่ามัน display name นะมันคือ Google Support Service แต่ว่าดูโดเมนจริงๆครับพี่มันไม่ได้เป็น Google นะมันเป็นกุ๊กอะไรเนี่ยครับ GOGGL .cc เป็นโดเมนเหมือน ใช่ Google ถ้าเป็น end user ที่ไม่ได้มีความรู้ด้านไอทีแล้วกัน หรือไม่ทันสังเกต ครับหรือแม้กระทั่งเป็นคนที่ ไม่ได้สังเกตเนี่ยมันก็จะดูแค่เฮ้ย Google Support Service ให้อัปเดตโคมนี่เอาสิ คลิกเลย คลิกอัปเดตโคมปึ้งครับ มันจะพาเรามายังหน้านี้ สิ่งที่ตามมาก็คือครับ เจ้าตัวอัปเดตโคมตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันคือเคสที่เคยเกิดขึ้นจริงนะ มันเป็น exe ครับ ที่ไปโหลดตัวที่เป็นพวก Lumma Stealer ครับ หรือว่าเป็นมาแวร์ประเภทอื่นมา ใช่ นะครับก็คือติดตั้งลงไปที่เครื่องโดยอัตโนมัติเลย ใครเป็นคนกดครับ ผมเป็นคนกด User เป็นคนกด เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างถูกต้องนะครับอัปเดตโคมปุ๊บดาวน์โหลด Luma มา มีหลายวิธีครับอาจจะเป็นถ้าเป็นพวกมาแวร์ทั่วไปลงเสร็จทำให้เครื่องลวน ครับ กับอันเนี้ยมันเป็นแอดวานซ์กว่านั้นก็คือเขาใช้วิธีเป็นแบบพวก Stealer มา Open Backdoor ครับ เปิดให้แฮกเกอร์รีโมทเข้ามาหรือว่าเก็บอินโฟเมชันไปเรื่อยๆ ใช่ เก็บคุกกี้เก็บอินโฟเมชันในเครื่องไปเรื่อยๆนะครับมีหลายเคสเลยครับพี่โจที่ผมเจอแล้วว่ามีหลายเคสเลยครับที่ผมเจอครับว่าลักษณะเนี้ยลูกค้าไม่เคยมีการตรวจสอบมาก่อน แล้วอยู่ดีๆ ไปดูตรงที่เป็นแอดออนพวก extension นะครับไปเจอว่ามีพวกโฮมเปเมอร์ผูกกับบัตรเครดิตผูกกับอีเมลอยู่เต็มไปหมดเลย ใช่พวก นะครับ พวกตัว extension ในตัว browser ต่างๆนะ ใช่ ครับ ครับผมพวกนั้นอ่ะ ใช่ครับ เต็มไปหมดเลยนะครับอย่างบ้านผมเครื่องที่คุณพ่อคุณแม่ใช้เนี่ยโคมู extension ทุกเบราว์เซอร์พี่เต็มไปหมดเลยนะครับนะก็มีความเสี่ยงนะโชคดีที่เขาไม่มีบัตรเครดิตกันนะครับประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นคอมโพไมเว็บไซต์อันหนึ่งที่ผมมองว่าน่าสนใจนะอีกตัวหนึ่งอันนี้ถามว่าใหม่ไหมไม่ใหม่ แต่ว่ามันใช้ความเนียนครับพี่ ใช่ เราเรียกก็เป็นศัพท์ของทางฝั่งผู้พลอยเองเราเรียกก็เป็น TOAD ครับ Telephone Oriented Attack Delivery คืออะไรครับ จริงๆ อันนี้มันคล้ายกับ BEC มากเลยนะ ถ้าอธิบายเนี่ยมันคล้ายกับ BEC มากเลยครับ คือมันจะมีทางลักษณะที่เป็นไฟล์แนบมา แต่จะเห็นเลยครับว่าไฟล์แนบเนี่ยมันจะเขียนว่าเป็นเหมือนพวก receipt เนาะ ครับ เป็นใบเสร็จอะไรต่างๆครับ หรือว่าเป็นมันเขาอาจจะพิมพ์มาในเนื้อเมลเลยว่าเฮ้ยอันเนี้ย dear customer คุณมีการซื้อนะครับของ invoice อันนี้นะครับจำนวนเงินเท่านี้โปรดติดต่อกลับที่เบอร์นี้ ครับ นะครับต้องบอกว่ามันมีเคสเนี้ยเคยเกิดขึ้นจริงทั่วโลกแล้วครับ ลักษณะการทำก็คือว่าเป็น attack chain ตามด้านล่างเนาะนะครับอีเมลรับเข้ามาครับ แล้วก็คนที่ได้รับคือ victim เนี่ยโทรไปตามเบอร์ตรงนี้ครับพี่ ก็คือ มี contact ติดมาในอีเมล ก็คือเป็นการหลอกให้คนที่รับอีเมลเนี่ยติดต่อกลับมาทาง ใช่ครับ scammer ใช่ครับ คือพวกที่เป็นเหมือน call center เลยเหล่านี้นะครับ คือเป็นการหลอกลวงเหมือนลักษณะนั้น หลังจากนั้นนะครับ พอเป็นโทรศัพท์ปุ๊บเนี่ย มันไม่มี security ใดๆแล้ว อย่างที่บอก ใช่ นะ ก็เริ่มเข้าสู่ขั้นตอนอะไรครับ malicious actor response ครับ เริ่มมีการให้ access ไปที่ victim เว็บไซต์นะครับ ใส่ข้อมูล ใส่ information อาจจะดาวน์โหลดซอฟต์แวร์หรือกรอกข้อมูลนั่นแหละ
ใช่ นะครับสิ่งสุดท้ายก็คือเขาได้ information เราไป ถูกต้อง อาจจะได้ถึงลักษณะที่เป็นบัตรเครดิตไปด้วยซ้ ใช่ครับ ำนะครับผมเข้าใจว่าพี่ๆที่เข้าฟังวันเนี้ยเราคือ IT เนาะแต่พยายามนึกให้ตัวเองเป็น non IT ครับ ครับ ไม่มีความรู้ด้าน IT เป็น end user ทั่วไปสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นง่ายมาก ใช่เห็นด้วยครับ อืม แล้วก็อย่างในปีนี้อย่างที่เราเห็นกันนะการหลอกลวงสำหรับคนที่เราเจอในเมืองไทยแฮกเกอร์เข้ามาทุกรูปแบบเลยจริง ใช่ ๆ ไม่ว่าจะมาจากสแกมเมอร์พยายามหลอกลวงเราทุกวิถีทาง ๆใช่ เพื่อให้เราหลงกลครับ แล้วก็พอละมีใครหลงกลปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาก็สามารถโน้มน้าวหรือจูงใจให้เราไปคุยกับเขาในแพลตฟอร์มอื่น ซึ่งพอไปคุยในแพลตฟอร์มอื่นเนี่ยเป็นอะไรที่มันเกินสโคปที่เราจะเห็นแล้ว ใช่ครับ นะครับ ก็ bypass security ทั้ง ทุก ปว อง ย่าง ใด เลย ๆออกไปเนาะ ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงตรงนี้ครับพี่ผ่านไปประมาณเกือบ15 นาทีเนี่ยเราคุยกันไปเรื่องของพวกที่เป็น phishing เนาะ ครับ นะครับมี phishing และ phishing ธรรมดามี business email compromise ครับ มี account takeover มีพวกที่เป็น fake browser ครับ fake update แล้วก็พวกที่เป็น TOAD ใช่ นะครับ แล้วก็รวมถึงที่เราไม่ได้พูดถึงนะฮะที่ทาง เต็ม ผม ไปหมด เชื่อว่าทางทุกท่านเนี่ยน่าจะคุ้นเค อาจ ย จะ อยู่ เจ แล้ อ ว เยอะกว่าเราด้วย ใช่น่าจะก็คือเรื่องของพวกไวรัสเรื่องของพวก ransomware อะไรต่างๆเนี่ย ครับ ต้องเรียนว่าหลายๆตัวพวกนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยคุ้นเคยแล้ว ซึ่งสิ่งทุกอย่างเหล่านี้ครับที่เราพูดมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้หรือว่ามันจะสร้างมูลค่าความเสียหายได้ต่อเมื่อเราหรือพนักงานของเราไปคลิกไปโต้ตอบไป activate ครับ อะไรต่างๆเหล่านั้นนะครับ ครับ นะครับก็เลยทำให้มันเป็นโซนของ Proof Point ที่เราโฟกัสก็คือเรื่องของตัว people centric security นั่นเอง ใช่ครับ เพราะว่าตามที่แจ้งไปตอนแรกเนาะ 90% security breach แล้วก็ attack target ไปที่ people แล้วก็ data เป็นหลัก ใช่ นะครับเขาก็จะคิดแนวทางในการ compromise ออกมาหลากหลายแบบนี้แหละนะครับแล้วก็นอกเหนือจากไอ้สิ่งเหล่านี้ครับพี่โจมันยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าวันนี้เรามาอัปเดตไหนๆมีโอกาสได้เจอทางทีมงานแล้วเนาะก็เลยจะมาอัปเดตเรื่องเหล่านี้ด้วยครับก็คือเรื่องของพวกที่เป็นสำหรับลูกค้าองค์กรแล้วกัน ใช่ครับ พวกที่เป็นการทำ email authentication เนาะผมเข้าใจว่าทุกท่านน่าจะเคยใช้ Gmail Yahoo หรือ Hotmail ถูกต้อง เขาประกาศว่ายังไงบ้างครับพี่ ใช่ตัวนี้สำคัญมากนะครับสำหรับหลายๆท่านที่เป็นธุรกิจเป็น corporate ฮะตัวนี้อาจจะต้องให้ความสำคัญนิดนึงนะเพราะว่า Google เนี่ยเพิ่งประกาศมาเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง และจะ effective ภายในกุมภาพันธ์ปีหน้านี้ ใกล้แล้ว ใช่ครับไม่กี่เดือนเองนะครับ สิ่งที่น่าสนใจคืออะไรครับก็คือ ถ้าหาก corporate domain เนี่ยที่ส่งอีเมลไปยังฟรีอีเมลน้อยกว่า 5,000 ฉบับต่อวัน พวกฟรีอีเมลเขาจะทำการเช็คนะครับว่าโดเมนที่ส่งมาถึงฟรีอีเมลเนี่ยมีการ set policy SPF หรือ DKIM ไหม เน้นนะครับเซตไม่พออย่างเดียวไม่พอนะต้องเซตให้ถูกต้องด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราเซต SPF หรือ DKIM ไม่ถูกต้องนะครับเมสเสจที่เราตั้งใจส่งให้กับลูกค้าของเรา เพราะว่าลูกค้าของเราทั่วไปมักจะใช้ตัวฟรีอีเมลอยู่แล้วเนี่ยอีเมลเหล่านั้นเนี่ยอาจจะถูกบล็อกหรือว่าจะไม่ถูกส่งต่อไปที่ inbox นะฮะมันจะไปส่งไปที่ตัว spam folder หรือ quarantine folder ใช่ครับ ตัวนี้สำคัญนะครับสำคัญยังไงครับคุณบาส สำคัญครับผมเรียนตามตรงเนาะสมมติเคยมีลูกค้าเจอปัญหาลักษณะนี้ ครับ เป็นฝั่งที่ผมเคยเข้าไปคุยด้วยเนี่ยลูกค้าบอกว่าเป็นประกันแล้วกัน อ่า แล้วส่งอีเมลให้กับทางพี่โจ สมมติพี่โจเป็นลูกค้าผม ใช่ ผมไม่ทำ SPF ผมไม่ทำ DKIM ใช่ ผมต้องการให้พี่โจเนี่ยเซ็นเอกสารของผมหน่อย พี่โจ ครับ ก็อยากทำมากเลยอยาก อยากซื้อ ทำประกัน ประกันละ อยากซื้อประกันมากเลยอยากซื้อประกันให้ลูกแล้วกัน ครับ สำหรับเด็กเนี่ยมันสำคัญนะครับ ผมก็ส่งไปปุ๊บพี่โจบอกเฮ้ยทำไมไม่มาสักทีนึง เพราะว่าพอผมไม่ทำ SPF กับ DKIM อะครับอีเมลที่ผมส่งหาพี่โจเนี่ยมันไม่ได้ไปถึงพี่โจจริงๆ ถูกต้อง มันไปอาจจะไปเบสเคสคือไปสแปมโฟลเดอร์ ครับ worst case คือมันถูกบล็อก ครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยพี่โจอาจจะไปทำกับเจ้าอื่น ถูกต้องอะผมเป็นในมุมของคน ใจร้อน เป็นลูกค้าเนี่ยผมจะมองเอ้ย ใช่ ทำไม ครับ ผมตามตั้งนานใบเสนอค่าตัวนั้นไม่ได้มาสักที ใช่ เนี่ย ครับ มาก็อาจจะทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจไป เจ้าอื่นเนาะ เจ้าอื่นแท ใช่ นอะไร ค ป รับ ระมาณ สิ่งที่ นั้น ตามมาก็คือว่าสูญเสียผลประโยชน์ตรงนั้นไป ใช่ เนาะแล้วถ้าเกิดว่าอินเคสว่าเป็นแบบส่งมากกว่า 5,000 นะครั ถู บ ก พี่ ต้องครับ ก็ use case เมื่อสักครู่เนี่ยคือการที่เราส่งเมลน้อยกว่า 5,000 ฉบับต่อวันนะครับ นี่คือ แต่ มัน requirement เนาะสิ่งที่ต้องการพื้นฐาน ใช่ถูกต้องครับ ถัดมาครับแต่ในกรณีที่เราส่งมากกว่า 5,000 ฉบับต่อ1วันเนี่ยไปยังฟรีอีเมลต่างๆเนี่ยทางฟรีอีเมลเขาประกาศมาแล้วเขาบังคับนะฮะว่าโดเมนของเราจะต้องทำตัว หนักกว่าเดิม DMARC policy อืม DMARC นี่คืออะไรครับ ต้องเรียนครับว่าเป็นรูปแบบการทำอีเมล authentication รูปแบบหนึ่ง ครับ ที่ต้องเรียนครับว่าเราต้องให้ความสำคัญกับมันแล้วณในวันนี้และหลังจากนี้ครับเพราะว่าถ้าหากอีเมลของเราไม่ทำ DMARC policy เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออีเมลที่เราตั้งใจส่งไปถึงลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นพวกอีเมล transaction ครับ
อีเมล confirmation อีเมลต่างๆเนี่ย ไม่ถึง มัน เลย จะไม่ถูกส่งไปที่ user เลยครับ ครับ มันจะกระทบเรื่องของธุรกิจเรามหาศาลนะค ใช่ รับ ครับ ถ้าเรามีธุรกิจเราจะไม่ต้องส่งอีเมลต่างๆไปถึงกับคนในอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ผมยกตัวอย่างที่อย่างยกตัวอย่างมาสักครู่เนี่ยผม ครับ ว่าพี่ๆหลายท่านน่าจะพอเห็นภาพ ในมุมของ corporate company อ่ะผมว่าวันหนึ่งอ่ะส่งหาลูกค้ามากกว่า 5,000 รายอยู่แล้วพี่ ใช่ครับ ถูกไหม ลองยกตัวอย่างอย่างเมื่อกี้คุณบาสหยิบเรื่องของประกันใช่ไหมลองนึกดูครับ อืม เวลาสมมติผมเป็นลูกค้าประกันเนี่ย ก่อนที่ผมจะซื้อประกัน1 ฉบับกับทางคุณบาสได้เนี่ย ผมว่าก่อนหน้าเนี่ยมันจะต้องมีการพูดคุยขอข้อมูล ใช่ครับ ขอรูปแบบตัวอย่างกรมธรรม์ ครับ จนถึงต่อรองราคา อืม ซึ่งผมเชื่อว่าคร่าวๆครับการที่ผมจะซื้อกับคุณบาสได้ใน1 กรมธรรม์เนี่ยมันอาจจะต้องมีอีเมลโต้ตอบกันเนี่ยเป็น 10 ถึง 20 ฉบับ ครับ รวมถึงหลังจากการสั่งซื้อแล้วเนี่ยต้องมีการเรื่องของการส่งอีเมลมาเพื่อทำการ confirmation เรื่องของการทำ payment ครับ payment เสร็จมีเรื่องของการทำ payment confirmation อืม แล้วก็ค่อยส่งมาเป็นโลกรมธรรม์ ครับ ซึ่งต่างๆเหล่านี้ฮะเราอาจจะต้องพิจารณาดูครับว่าเฮ้ยในส่วนของอีเมลโฟผมเชื่อว่าใน1 ลูกค้าเนี่ยมันมีเป็น 10 เป็น 20 ฉบับ ใช่ครับ ในการซื้อขายประกัน1 เล่ม ถูกต้องครับ มันก็เลยสำคัญนะพี่เนาะ ถูกต้อง แล้วก็มีอันหนึ่งที่เคยคุยกันมาครับ ลูกค้าก็มี challenge ว่าแบบลูกค้าเป็นพวก shipping ครับ shipment ก็คือว่าสมมติว่าเรือต้องออก8 โมงเนี่ย อ่า 8 โมงเขาส่งอีเมลหาเราเนี่ยเขาต้องได้รับแอปคูปเดี๋ยวนั้นเลยเพราะว่าเขาไม่ออก8 โมงเนี่ยค่าน้ำมันค่าภาษีค่าผ่านทางต่างๆ มันจะเพิ่มขึ้น ถูกต้อง คำถามที่ลูกค้าบอกว่า เราก็เลยถามลูกค้าครับว่า ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยอีเมลมันไปไม่ถึง inbox จริงๆอ่ะใครจะเป็นคนรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้เขา ใช่ครับหรือตัว worst case ดีที่สุดครับมันไปถึงเนี่ยแต่ดันไปถึงตัวจังเมล จะไปจังเมลอย่างเงี้ย ผม ผมว่า รับความ ไม่มีใคร เสียหายเยอะ เปิด เลย จังเมลดูเนาะ ถูกต้องครับ ตัวผมเองก็ไม่ได้เปิดจังเมลดูนะครับ อันนี้ก็อย่างที่เรียนฮะอาจจะต้องลองดูข้อมูลเพิ่มขึ้นนะแล้วก็สามารถไปเซิร์ชดูใน Google หรือว่าในเซิร์ชเบราว์เซอร์ต่างๆเรื่องของตัว DMARC กับตัว Free Email นะครับ ใช่ครับ ก็แน่นอนฮะมันจะเริ่มคอมไพล์ใน Perfect แล้ว กุมภาพันธ์ปีหน้านี้แล้วนะครับ ใช่ครับ จริงๆ เราให้ความรู้มานานแล้วพี่เราขายของเลยก็ได้เริ่มเลยเริ่มหน้านี้ติดต่อคุณพลอยก็ได้ครับ ใช่ครับ ถ้าอยากรู้ดีเทลอินโฟเมชันเนาะว่าอีเมลออเทนติเคชันคืออะไรแล้วผูกพลอยช่วยลูกค้าได้ยังไงเนี่ย ถูกต้อง จริงๆ ติดต่อผ่านพวกผมได้เลย รวมไปถึงทาง ทางทีม VSM แล้วก็ทางฝั่งที่เป็นดิสติบิวเตอร์เราต่างๆทางซอฟต์บู ใช่ครับ นะครับ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้แหละ เล่าให้ฟังเรื่องของที่เป็น knowledge sharing แล้วก็ case study ทั่วไปในบ้านเรานะครับ มาถึงหัวข้อหลักๆแล้วครับว่าแล้วไอ้ภัยคุกคามที่เล่ามาทั้งหมดนะพี่ ไม่ว่าจะเป็น QR code attack email authent phishing BC พวกเนี้ยพุกพอยต์เราจะช่วยลูกค้ายังไงได้บ้าง ใช่ครับผม นะครับ เชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะสงสัยที่พูดทั้งหมดเนี่ยผู้พอยต์มันช่วยได้ตรงไหนบ้างฮะก็สิ่งที่ผู้พอยต์เราทำก็คือ พอเราเห็นแล้วครับว่าภัยคุกคามมันมาหลายช่องทางหลายแบบเนี่ย อืม มันเลยจำเป็นนะที่ว่าเราจำเป็นต้องเบรกเรื่องของรูปแบบของการโจมตี Chain พวกนั้น มันเป็นตาม attack chain ที่หลายท่านอาจจะคุ้นเคยฮะว่าเราต้องวิเคราะห์ให้ได้ครับว่าแฮกเกอร์เขาพยายามจะเจาะเรามาแบบนี้พยายามจะแฮกเราแบบนี้เนี่ยเราต้องเอา tool เอาเทคโนโลยีไปป้องกันในแต่ละเฟสของการ attack ครับ นะครับ ก็เป็นการโจมตีลักษณะไหนจะป้องกันยังไงเนาะจริงๆ ก่อนที่จะไปถึง address ตรงนั้นนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนว่าคูพอยต์จริงๆ แล้วเรามีอะไรบ้าง ใช่ หลักๆที่เราเล่าให้ฟังอะครับพี่ไอ้3 อันแรกที่ทำให้โจแจ้งตอนแรกเนาะไม่รู้เอาลงยังไงเหมือนกันนะพี่เนาะนะครับอันหลักๆ อันแรกที่เราคุยกันเนี่ยนะครับก็คือตัวที่เป็น Aegis นะครับ ITD เนาะแล้วก็ตัวที่เป็น Sigma Platform นะครับแต่ว่า under 3 อันหลักๆ อันนั้นนะครับพี่ ครับ เราจะมี Product อยู่เต็มไปหมดเลย ใช่ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้เป็นแค่ Email Security Vendor นะ ถูกต้อง เราเป็น ครับ Cyber Security Company เลย ณวันนี้เนี่ยต้องอย่างที่เห็นนะในมุมของตัว Proof Point เนี่ยเรามีพอร์ตโฟลิโอในส่วนของตัว Product เนี่ยมากมายเลยครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแกน Edges ที่เราเห็นกัน อื นะ ม ก็คือตัวแกนสีส้มเนี่ยเป็นเรื่องของตัว Path Threat Protection อืม ก็คือในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยมองว่าเราต้องการ improve เรื่องของตัว protection layer ของเราเนี่ยก็สามารถดูในแกนสีส้ม ครับ ได้ ก็จะมีตั้งแต่ตัว email security แล้วก็มีเรื่องของตัว email fraud defense หรือว่าตัว DMARC ที่เราแชร์กันเมื่อสักครู่นะค Attack รับ ทางอีเมลทุกรูปแบบเลยเนาะ ใช่ครับ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ทางคุณบาสก็แชร์ฮะเรื่องของการทำให้ user ของเราเนี่ยเรียนรู้เรื่องของตัว Awareness awareness ต่างๆเนี่ยหรือว่าการเสริมสร้างตัว human firewall เนี่ยเรามีตัว security awareness training นะครับของ Proofpoint เนี่ยพร้อมกับการทำ phishing simulate มาด้วยในแกนกลางนะครับ ครับ แล้วก็ในกรณีที่ลูกค้ามองว่าเฮ้ยเรามี protection layer ที่ดีแล้ว แต่ว่าเราต้องการลดความเสี่ยงที่จะ impact กับองค์กรเราอย่างเช่นว่ากลัวเรื่องของ data ต่างๆเนี่ยครับ อืม ใช่ครับ sensitive เราจะมีโซลูชันอะไรมาป้องกันนะของ Proofpoint เนี่ยก็จะมีตัว Sigma Platform เรื่องของตัว Information and Cloud Security Protection เนี่ย อืม มาช่วยป้องกันนะครับ
ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของพวก Solution Enterprise DLP อืม ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวฮะที่น่าสนใจค ใช่ รับเพราะว่าเรามีโซลูชันมากมายในการทำ DLP ครับ และวันนี้เนี่ย Proofpoint เราไม่ได้โฟกัสเพียงแค่การทำ DLP ที่ endpoint นะค ค รั รับ บ เราโฟกัสที่ DLP ในระดับ cloud ครับผม หลายๆองค์การไปใช้ตัว cloud storage แล้วเนี่ย มันไม่ได้ cover เนาะ legacy DLP บางทีไม่พอ ใช่ครับ นะครับ เราก็จะมีตัว cloud DLP ครับผม นะครับรวมถึงที่สำคัญเนี่ยก็คือ ผมว่าหลายๆองค์กรนะครับอาจจะมีคำถาม ผมแล้วก็หลายๆองค์กรเนี่ยอาจจะมีการ implement ตัว endpoint DLP ไปแล้ว ใช่ครับ แต่ว่า มันจะมีแก็บเล็กๆน้อยๆแหละครับพี่ที่ endpoint DLP อาจจะไม่ได้ cover เนาะ ใช่ครับ นะครับ เช่นก่อนที่จะย้ายไฟล์ออกไปเขา user เหล่านั้นมีพฤติกรรมอะไรกับเครื่องบ้าง ใช่ นะครับก็เต็มเลย Sigma ตรงนี้จริงๆเราไว้เดี๋ยวจัดเป็น Data Privacy Day สักวันหนึ่งก็ได้พี่ ถูกต้อง เป็นสำหรับ Sigma เลย ใช่ นะครับ แล้วก็อีกอย่างแล้วก็จะมีอีกหนึ่งสินค้าของเรานะที่เป็นในรูปแบบของตัว Identity Threat Protection นะฮะเรื่องของตัว ทำพวกของ Privilege List อืม นะครับพวกของ Privilege Attack Risk Account Attack ต่างๆ พวกเนี้ยนะครับที่ต้องบอกว่าทุกองค์กรมีนะ Service Account Domain User พวกเนี้ยนะครับแต่ว่ามีใครรู้บ้างไหมครับว่าไอ้พวกที่เป็น Service Account พวกนั้นอ่ะมันเอาไปทำการ Compromise ได้ด้วยนะ ใช่ครับ นะครับแฮกเกอร์สามารถที่จะเข้ามาเวลาที่ผมรีโมทไปที่เซิร์ฟเวอร์หรือว่าพี่ๆรีโมทไปที่เซิร์ฟเวอร์เสร็จเนี่ย disconnect ออกมามันจะมีพวก credential cache เอาไว้อยู่ไอ้สิ่งเหล่านั้นนะครับเป็น blind spot ที่ antivirus ก็ดี EDR ก็ดีหรือว่า next gen ต่างๆ พวกเนี้ยเขาไม่ได้โฟกัสเนาะนะครับก็ตัวที่เป็น identity threat protection ของ Proofpoint เนี่ยนะครับ Spotlight แล้วก็ Shadow เนี่ยจะเป็นตัวที่มุ่งเน้นในการตรวจสอบแล้วก็ remediation ตรงนั้นให้ ครับ ตรวจเจอ remove ให้แม้จะเป็นพวก browser credential บนแบบพวก credential บน browser อะ ครับ เข้าเว็บคอนโซลเสร็จแล้วเก็บเอาไว้พวกเนี้ยเรา remove สิ่งเหล่านั้นให้ได้ด้วย ก็ break attack chain ใช่ นะครับพอโดน brute force เก็บไว้เราเจอเรา remediate ทิ้ง ครับ นะครับก็ครบเลยแล้วก็จริงๆ บางท่านก็มีสนใจนะพวกที่เป็น compliance platform เนี่ยทำพวก archiving e-archiving e-search อะไรพวกเนี้ยครับครับผมตอนนี้ใช้ใกล้สุดๆที่ไหนครับ เมื่อกี้น่าจะป๊อป ใช้ นะ ใกล้สุดๆที่ไหน เมื่อกี้ผม เหมือนแบบ data center เหรอครับ ใช่ตัว ก็จริงๆ แล้วต้องบอกว่าแต่ละตัวครับdata center แตกต่างกันออกไป แต่ถ้า ใช่ ใกล้ๆ ก็จะเป็นพวกญี่ปุ่นออสเตรเลีย แล้วก็จะเป็นฝั่งพวกเยอรมนียุโรปแล้วก็ US เลย ใช่ นะครับ ต้องเรียนว่า Proofpoint เราโฮสต์บน Public Cloud อืม หลัก ใช่ครับ นะครับประมาณ นะครั นั้ บ นก็แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในหัวข้อที่เราจะบรรยายในวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของตัว Threat Protection เป็นหลักเลย ใช่ เป็นตัว ครับ Awareness Training นะครับเดี๋ยวให้ทางคุณบาทเขาแชร์เรื่องของโซลูชันของเราเป็นยังไงครับเรา break ยังไงตัว attack chain ใช่ครับ จากไอ้ภาพกลมๆเมื่อสักครู่ครับพี่โจ เราใช้การ approach ที่ Proofpoint เนี่ยจะ break attack chain ตามนี้ครับ เราบอกว่าเราเอา Aegis Threat Protection Platform เนี่ยมา stop พวกที่เป็น initial compromise initial compromise คือป้องกันภัยคุกคามไม่ให้เข้ามาในองค์กร ใช่ครับ พวกที่เป็นแบบอีเมลโจมตีทุกประเภทการทำ social engineering การ attack พวกเนี้ยนะครับพวกนี้คือ initial compromise นะครับแต่ในกรณีที่ attack มันไม่ได้เกิดจากอีเมลล่ะ USB ใช่ หรือว่าพวกที่เป็น insider threat หรือว่าพวกที่มันเป็นลักษณะที่เป็นพวกของ lateral movement อย่างเงี้ยครับ post compromise แล้วกัน รวมถึงพวกในบางครั้งนะตัวแน่นอนฮะตัว operation ของเราเนี่ยมาทางแฮกเกอร์เขาสามารถ bypass ตัว initial compromise มาได้ แล้วพอเข้ามาฝังใน infra เราแล้ว ครับ นะครับเราจะมีโซลูชันอะไรมาตรวจสอบเรื่องของว่าณวันนี้ใน infra ของเรามีแฮกเกอร์อยู่ใน infra เราไหม ครับ ก็จะเป็นตัวโซลูชันเนี่ยตัว ใช่ครับ Threat post Defense ของ compromise Proofpoint defense ถูกต้องครับ identity threat defense tab account takeover เนาะ ครับ แล้วก็สเตจสุดท้ายครับ การป้องกันพวกที่เป็น data loss ไม่ว่าจะ loss โดย misconfiguration แต่มันน้อยมากครับรวมไปถึงพวกที่เป็นแบบ loss โดย hacker นะครับพวกเนี้ยก็จะเป็นพวก Sigma information protection platform ใช่ฮะ นะครับเนี่ยเราก็จะ break attack chain ด้วย product เราตามนี้ ผมเน้นนิดนึงนะ Aegis identity threat defense แล้วก็ Sigma ครับ ครับ อาจจะมีเป็นคำถาม ใช่ เป็น เนาะ 3 คอแพลตฟอร์มหลักที่เราทำตลาดในประเทศ ใช่ครับ ไทยเลยนะฮะแล้วก็เรามีลูกค้าใช้แล้วในทุกแพลตฟอร์มในเมืองไทยเล ใช่ ย ถูกต้อ รง วม เล ถึ ย ง ครับ กลุ่มที่เป็นตัว manage service ด้วยนะฮะ อืม ถ้าหากในกรณีที่ลูกค้าบางรายเนี่ยชอบโซลูชันแต่รู้ว่าการ manage เรื่องของตัว security platform เนี่ยมันทำได้ไม่ง่ายครับ อืม ก็สามารถ subscribe ตัว manage service ของ Proofpoint ได้เช่น เหมือนให้ professional service ไปดูแล ถูกต้องครับ นะเหมือนให้คนที่เป็น Proofpoint ไปดูแลนะพูดง่ายๆเลยลูกค้าหลายที่เวลาที่ไปเจอครับพี่ๆจะแจ้งว่าเอ้ยแอดมินคงใช้เวลา6 เดือน 7 เดือน ในการเรียน และ รู้ ช่วงแรกเนี่ยเราอยากมีทีมงานช่วยเหลือสักปีแรกอย่างเงี้ยก็ manage service ถูกต้อง Proofpoint ดูแลให้นะครับดูแลโดย advance เลยนะครับไปดูถึงเรื่องของเทคนิคต่างๆ แล้วกันพี่แชร์นิดนึงว่าเอ้ยจริงๆ Proofpoint เนี่ยเราใช้กรรมวิธีอะไรบ้างในการป้องกันพวกที่เป็นที่เล่าให้ฟังอะครับอะไรป้องกันใช้อะไรป้องกัน phishing ป้องกัน
พวกที่เป็นอีเมลมาร์เก็ตติ้งแคมเปญ business email compromise QR code attack รวมไปถึงพวก telephone oriented attack delivery พวกนั้นนะครับจริงๆต้องบอกว่าไอ้ตัว Aegis Threat Protection Platform ของเราอะครับมันมีมัลติเลเยอร์ในนั้นนะครับก็คือหลักๆเลยเนี่ยเราใช้เป็น Threat Intelligence ครับของเราเอง ครับเนาะเราเป็น own Threat Intelligence เองนะครับแน่นอนสิ่งที่ Threat Intelligence ทำครับพี่โจมันทำเรื่องของ IP reputation เช็ค sender backlist ทำ content signature ทำ URL ทำ file reputation ทำ behavior signature นะครับ Threat Intelligence มาจากการที่เรา develop ของขึ้นใช้กับอีกหนึ่งส่วนคือการที่เรามีเซ็นเซอร์ที่เป็นทูลต่างๆครับไปวางทั่วโลกมันก็จะฟีดพวก malware IOC ใหม่ๆขึ้นมารวมไปถึงฐานข้อมูลของลูกค้า Proof Point ที่ใช้งานมากกว่า200ล้านรายทั่วโลกครับอีเมลทราฟฟิกสแปมเทรดที่เจอเรานำสิ่งเหล่านั้นมาฟีดอัปเดตเป็น signature เป็น intelligence ของเราด้วยนะครับต้องบอกว่าไม่ได้แค่ฟีดนะครับเรายังสามารถทำรีพอร์ตแล้ววิเคราะห์ให้เรารู้ครับว่าณวันนี้เนี่ยมีแอคเตอร์ไหนอยู่ในอินฟาเราใช่ครับเขาตั้งใจจะแอคแท็กเราในโดยเขามีวัตถุประสงค์อะไรแล้วออบเจกตีฟของเขาในการแฮกเราเนี่ยในรูปแบบไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ credential fit อะไรเรามี พวกแคมเป data ญต่างๆใช่เรามี data ไว้โชว์ให้กับลูกค้าเนี่ยดูได้อย่างง่ายดายเลยครับใช่ครับผมก็ threat actor คือกลุ่มแฮกเกอร์กลุ่มผู้ไม่หวังดีหรือกลุ่มพวกที่เป็น human ที่ขึ้นมาเพื่อที่จะ compromise องค์กรนั่นแหละนะครับอาจจะไม่ได้อยู่ในประเทศไทยอาจจะอยู่ในภูมิภาคใดภูมิภาคหนึ่งแต่โจมตีลูกค้าทั่วโลกอย่างน้อยใช่อย่างน้อยไม่เป็น Intel ตัวหนึ่งที่ทำให้เรารู้ครับว่าเรากำลังเผชิญกับอะไรอยู่ออโตเมตเนาะนะครับต่อมาครับเป็นพวก behavioral นะพวกนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นพวกเกี่ยวกับพวกที่เป็นเรื่องของการตรวจสอบเนาะพวกที่เป็น IP location ต่างๆพวกนี้นะครับพวกที่เป็น new domain sender พวกที่เป็นแบบ SaaS reputation ต่างๆจริงๆต้องบอกแบบนี้ครับไอ้พวกที่เป็น new domain or new sender เนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งในการเอามาช่วยดักจับพวกที่เป็น blacklist domain ได้ด้วยนะครับพี่เพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่างสมมตินะที่ผมแชร์ให้ฟังมาสักครู่เนี่ยผมอยากจะโจมตีบริษัทพี่โจแล้วกันผมจดโดเมนใหม่เลยปุ๊บเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยโดเมนที่จดใหม่มันยังไม่ได้ถูกมองว่าเป็นใช่มันใหม่เกินไปนะครับพวกเนี้ยเราก็จะมีเรื่องของการเช็คพวก behavioral ตรงนี้ด้วยว่าเฮ้ยจดขึ้นมาเนี่ย register เมื่อไหร่พวกที่เป็นอีเมลฟลอดเหล่านั้นเราตรวจสอบได้โดเมนเนี้ยรีจิสเตอร์เมื่อไหร่แล้วมีการรีพอร์ตว่าเป็นแบบมีการรีจิสเตอร์อีเมลอย่างเดียวรีจิสเตอร์โดเมนอย่างเดียวมีการส่งพวก MX record ไหมนะครับนะครับมีการส่งเป็นพวก MX มีการจด MX record หรือเปล่านะครับมีการทำเว็บไซต์นู่นนี่นั่นไหมนะครับพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องของพวกที่เป็นลักษณะของ behavioral แล้วก็อีกหนึ่งอันที่ผมมองว่าเป็นไฮไลท์ของพอยจริงๆครับคือพวกที่เป็นพวก machine learning พวกที่เป็น AI ต่างๆพวกเขามีการเอา machine learning หรือว่าเอา AI มาใช้ในการวิเคราะห์การตรวจจับได้แล้วใช่ครับเอามาใช้จริงๆต้องบอกว่าเราไม่ได้มีตัวชื่อฟังก์ชันมันในนี้เนาะแต่ของ Proofpoint เราใช้ตัวที่ชื่อว่า Supernova Technique ครับ Supernova ตัวนี้เป็นใน AI เวอร์ชัน 4.0 นะครับพี่ก็คือใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็ develop อยู่ต่อเนื่องนะครับมันจะเอาเรื่องของที่พี่โจเล่าให้ฟังว่าการที่เราจะคุยการที่จะตรวจจับพวกที่เป็น fraud อีเมลได้อย่างเงี้ยอีเมลหนึ่งการ communication เนี่ยอาจจะจบลงที่ 20-30 ฉบับเนี่ยมันจะเช็คพวก sender recipient relationship ว่าอันเนี้ยผมกับพี่โจคุยกันใช่หาความสัมพันธ์ว่าผมกับพี่โจคุยกันมานานหรือยังนะครับแล้วระหว่างที่คุยเนี่ยมีใครจัมป์อินเข้ามาระหว่างนั้นบ้างมีการเปลี่ยน reply ไหมอันนี้คือ sender recipient relationship นะครับเช็คเรื่องของอย่างอันเนี้ยครับ LLM คือต้องบอกว่า LLM เนี่ยเป็นเทคนิคที่มันไม่ได้ใหม่นะแต่ว่ามีไม่กี่แบรนด์ที่เอาตัว large language model ตัวเนี้ยเข้ามาใช้ในการตรวจสอบพวกที่เป็นคอนเทนต์ครับสิ่งที่ได้มาก็คือว่าการใช้ AI แบบเดิมเนี่ยมันอาจจะตรวจจับได้แต่เหมือนแบบตรวจจับแล้วก็อาจจะมี false positive เยอะแต่ไอตัว LLM ตัวเนี้ยครับมันจะเป็นตัวที่เช็คแล้วก็เพิ่ม detection rate แต่ว่าลด false positive ดูว่าไอเนี่ยมันเป็นการเขียนในลักษณะไหนมีการติดพวกที่เป็น labeling ติดว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นแคมเปญเกี่ยวกับพวกที่มันเป็น payment หรือเปล่านะครับเป็นฟีดการ์ดอะไรนั้นหรือเปล่าคือมีการใช้ AI เนี่ยเข้าไปดูว่าหมดเลยอีเมลเหล่านั้นเนี่ยมีการพยายาม convince ให้เราเรื่องของการทำ agency การเขียนการกดดันให้เราโอนเงินใช่ครับเร่งรีบอะไรต่างๆด้วยทั้งหมดเลยถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ได้มาก็คือ detection rate สูงขึ้นครับตรวจจับได้เยอะขึ้นแต่ว่า false positive ลดน้อยลงนะครับเพราะว่าต้องพูดว่าผมว่าพี่ๆหลายท่านเนี่ยมีใช้อีเมลเกตเวย์กันอยู่แล้วถ้าพูดถึง BEC เนี่ยผมมั่นใจว่าทุกแบรนด์เขาบอกเขากันได้หมดแต่อาจจะกันได้ด้วยเพราะ
false positive ใช่ก็เยอะตามมาด้วยหรือเปล่า ใช่ นะครับ ห อัน รือ นี้ก็ต้องดู ผมเน้นนะครับหรือว่ากันด้วยเทคนิคโมดูลหรือกัน อืม ด้วยซิกเนเจอร์ อืม แตกต่างกันนะครั ใช่ บ ครับแตก เพ ต่าง ราะว่า กัน ถ้าหากเรายังคงเรียนรายกับ Mail Security ที่ใช้ ครับ ตัว reputation หรือ signature เนี่ย ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราต้องรอให้มีคนอื่นโดน ใช่ ก่อนแล้วรีพอร์ต ใช่ครับ เราถึงจะป้องกันได้ แต่ใน อืม ส่วนของ Proofpoint เนี่ยเรามี ค่อน การ ข้าง ใช้ ที่จะ โมดูล manual ในการป้องกันเลยในทันทีนะ ใช่ ครับ ครับ จริง ๆ มีเคสหนึ่งเทสง่ายมาก ๆ ครับ ผมเคยเทสนะ พ ครั ว บ กที่เป็น Basic BEC Prevention ทั่วไปอะครับพี่โจ ครับ ผมแค่ตั้งปฏิภาณ proofpoint@gmail.com อืม ส่งหาปฏิภาณ @proofpoint.com ครับ มัน detect ว่าเป็น BEC แล้วนะ ก็คือคุณพยายามตั้งใจจะใช้อีเมลตัวเอง ใช่ หลอกด้วยว่า จ เป็น จ ตั ริ ว ง เอ ๆ มัน ง แค่ตั้งขึ้นมาว่าผมชื่อคล้ายกันแต่ส่ง ครับ จากภายนอกเข้ามา โอเค จริง ๆ อันเนี้ยเคสพวกเนี้ยครับ ถามว่ามันเป็น false positive ไหม ลูกค้าบางที่บอกมันเป็นนะ เพราะว่าเขาอะแค่ต้องการใช้เมลข้างนอกที่เป็นฟรีเมลอะ ครับ ส่ง information บางอย่างจากโทรศัพท์มือถือมาหา corporate email แค่นั้นเอง ครับ ซึ่งถ้าเป็นเคสเนี้ยลูกค้าจะบอกว่าเฮ้ยมันคือ false positive อืม ซึ่งถ้าเป็นพวก LLM พวกเนี้ยมันจะ detect ได้ด้วยเนื้อหาด้วยคอนเทนต์ข้างใน ถูกต้อง ว่า ว่ามันเตรียม มัน ปลอม คือ แปลง อะไร ใช่ มันปลอมแปลงหรือเปล่า มันเป็น BEC จริง ๆ ไหม ครับ นะครับ ไอ้หน้านี้มันจะลึกนิดหนึ่งเนาะ แต่ ครับ มาเล่าให้ฟังว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างอันนี้แหละที่บอกว่าเนี่ยครับ data ที่เราได้จาก Threat Intel ทั้งหมดอะมันเกิดจากกลุ่มThreat Intelligence ที่เรามี information ด้วยกลุ่มลูกค้าครับ database ของเราเนี่ยลูกค้า 200 ล้านรายทั่วโลกนะ ใช่ครับ นะครับ แล้วก็ใน Fortune 100 เนี่ยรู้สึก 78 หรือ 87 เนี่ยแหละพี่โจตัวเลขนะครับใช้งานของเราอยู่ เพราะฉะนั้นพวกเนี้ยผมมองว่ามันเป็นอีกหนึ่งจุดที่เอามาฟีดเป็นข้อมูลให้กับเราได้ ใช่ เนาะนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าไอ้ตัวที่เป็นพวก QR code attack อะครับพี่เราใช้เทคนิคพิเศษนะ เราเป็นอีกหนึ่งส่วนที่แยกออกไปคือเราใช้การเช็คพวกของที่เป็นลักษณะเนี่ยครับพี่มีการทำการใช้ซูเปอร์โนวาที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่เนี่ย ครับ เข้ามาตรวจคอนเทนต์ด้วย body trait ต่างๆ มีการให้พวกที่เป็นสแปมสกอร์ ครับ ป้องกัน false positive ก่อนแล้วหลังจากนั้นน่ะอย่างที่พี่โจบอกค่อยทำการ decode ครับคือแกะ URL ที่อยู่ใน QR code มาอ่านอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง แล้วก็เอา QR code นั้นเอาไปรันใน Sandbox ด้วยไหม รัน ค ใน รับ Sandbox ด้วยครับรันใน Sandbox แล้วก็โชว์เป็นข้อมูลมาให้ว่าเนี่ยเป็น result ที่ได้จากการรัน Sandbox นะครับ ซึ่งต้องสอบถามหน่อยครับว่าอย่างในฟีเจอร์เหล่านี้ในการถอดรหัสตัว QR code เนี่ย ครับผม แบรนด์อื่นๆที่ทำ Email Security มีในตลาดไหมครับ ต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วนะตอนนี้นะครับณตอนนี้อะครับพี่โจเขาจะใช้ในการจะยังไม่ได้ดีโคดกัน จะไม่ถึงขนาดดีโคดเขาจะใช้แค่ดีเทคว่าเฮ้ยรูปที่แนบมาเนี่ยเป็นลักษณะไหนไฟล์ที่แนบมาเป็นไฟล์ที่มีคอนเทนต์เป็นยังไงยังไม่ได้มีถึงกับการดีโคด QR ไม่ได้มีการเอา URL ข้างใน QR code ไปเช็คอีกทีหนึ่งขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่เราใช้คำว่ามีแล้วกันแต่ก็ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะดีโคดเนี่ยต้องไม่ลืมนะเราทำ P กับทำโพสครับพี่ P เนี่ยลด false positive ได้ด้วยคือใช้ Supernova มาเช็คพวกที่เป็น message header body trait ก่อนแล้วก็พวกที่เป็นให้ spam score แล้วก็ phishing info เหล่านั้น สิ่งที่ทางคุณบาสอธิบายอยู่ก็คือในมุมของตัว Point เรื่องของตัว security layer ในการป้องกันทั้ง inbound เนี่ยเรามีโมดูลมากมายเลย ใช่ครับ นะครับ ใช่ ไม่ว่าจากการใช้ตัว Supernova ใช้ AI ใช้ ML หรือว่าจะใช้ฟีเจอร์ทุกเรื่องของการ decode ตัว QR code ออกมาเนี่ยแล้วก็ Sandbox อีกนะครับ4ชั้น ครับ สิ่งที่ตามมาคือลูกค้าถามดีเลย์ไหมอีเมลดีเลย์หรือเปล่านะครับจริงๆต้องบอกว่าพวกเนี้ยการเช็คมันนะครับระดับเป็นถ้าไม่ได้มานั่งนับกันจริงๆนะมันไม่ได้ระดับเป็นระดับมิลลิเซกครับพี่คือส่งมาถ้าเช็ค reputation จบปุ๊บก็คือจบเลยส่งผ่านไปนะครับหลักๆแล้วแทบไม่รู้สึกครับมีลูกค้าหลายที่ให้ทำให้ดูนะส่งปุ๊บไปถึงเนี่ยถ้าเมลมันถูกมองว่าเป็นสแปมมันไปไม่ถึงเมลบ็อกซ์อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอีเมลปกติเนี่ยส่งปุ๊บผ่านปุ๊บเนี่ยก็ส่งเสร็จก็รับเลยใช่ครับเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็รูปแบบอีกหนึ่งอันครับพี่โจต้องบอกว่าหลายๆที่อาจจะบอกนะเฮ้ยผมก็ดีโค้ดตัวข้อมูลได้แต่สิ่งที่สำคัญครับพี่การเปิดตัวอาจจะเหมือนกันแต่ว่าการแสดงโชว์อาจจะแตกต่างกันอย่าง Proofpoint เนี่ยเรามีการแชร์ข้อมูลต่างๆแบบนี้ครับพี่อันนี้คือหน้านี้ที่ผมอยากให้ลูกค้ามุ่งเน้นเลยนะเราจะมีการแปะไอคอนให้ดูครับง่ายๆว่าในแต่ละภัยคุกคามเนี่ยที่ผมเล่าให้ฟังมาทั้งหมดตั้งแต่ต้นน่ะProofpoint มองเห็นอะไรบ้างเนี่ยเราให้ดูครับอันนี้จะเป็นตัวแดชบอร์ดในตัว Proofpoint นะครับ ใช่ครับ โอเคแน่นอนครับก็อย่างที่เห็นก็คือในแต่ละภัยคุกคามหรือว่าตัว incident ที่มันเจอเนี่ยมันจะมีการแปะโลโก้ให้เราเห็นอย่างง่ายๆครับอย่างตัวแรกเป็นตัว credential fish
ครับเป็นรูปมีเป็นตัวตะขอเป็นฟิชชิงเป็นสใช่ครับแปมลิงก์อะไรต่างๆเนี่ยครับนะครับ TOAD ก็เป็นรูปมีโทรศัพท์ด้วยครับแล้วก็พวกที่เป็นเนี่ยฟิชชิงก็จะเป็นลักษณะนี้เป็นตะขอเนาะ ครับ BEC เป็นรูปหน้ากากครับหลครับอกลวงเนี่ย QR code จะมีการอ่าแท็กเทคนิคตรงนี้ให้ด้ใช่วยเนาะแล้วก็ด้านล่างนี่ฮะมีอ่าแปะด้วยครับว่าครับ ตัวนี้บล็อกเพราะว่ามันเป็นฟิชชิงโดยการใช้ QR code นะครับครับอย่างที่บอกเปิดตัวอาจจะเหมือนกันแต่การแสดงนี่จะแตกต่างกันแล้วใช่ครับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมค่อนข้างที่จะมั่นใจตอบคำถามพี่โจเมื่อสักครู่เลยว่าถ้าเป็นแบรนด์ทั่วไปในบ้านเราอ่ะจะบอกแค่ว่าปฏิภาณรับสแปมตอนเที่ยงตอน3 ทุ่มบล็อกไปบล็อกบอกไม่บอกจไม่บ ไม่บล็อกก็ปล่อยผ่านใช่ไม่จับครับแต่อันเนี้ยไฮเลเวลเราบอกก่อนว่ามันครับคือการโจมตีประเภทไหนครับครับถ้าสนใจกดเข้าไปดูอันเนี้ยแท็กเต็มไปหมดเลยอะไรเนี่ย C Panel Adobe Y Transfer LinkedIn โอ้โห Google Drive เต็มไปหมดเลยนะครับกดเข้าไปดูข้างในครับ Proofpoint จะมีการเอาข้อมูลพวกเนี้ยไปรันใน Sandbox แล้ว Capture Screen มาให้ดูผมยกตัวอย่างอันแรกก่อนพี่อันนี้คือเครดิตการ์ดฟิชชิงครับครับอาจจะเล็กนิดนึงเนาะไม่แน่ใจทางบ้านเห็นเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเครดิตการ์ดฟิชชิงเนี่ยคือเป็นอีเมลที่แนบ QR code มาครับ อืม Proofpoint เราทำการ analyze แล้วก็โชว์เป็น matching กับ signature threat intelligence ก่อนว่าอันเนี้ยเป็นเครดิตการ์ดแคมเปญนะ โอเคแล้วก็เอาไฟล์เอาลิงก์ข้างในไป analyze ครับ ครับสิ่งที่ได้มาจะเป็นแบบนี้ครับพี่โจครับ มันจะบอกเลยว่าไอ้ลิงก์ในนั้นน่ะพอกดไปแล้วเนี่ยเป็นแอปธนาคารนะ อ๋อโอเคเป็นเครดิตการ์ดแล้วก็มี QR code อยู่ข้างในนั้นด้วย อันนี้คือผลที่เราได้จากการ analyze ใน Sandbox ก็คือเป็นแอปธนาคารปลอมใช่ครับ ประมาณเป็นแอปธนาคารปลอมที่มีการให้สแกน QR code ด้วย โอเคครับนะครับ อันนี้คืออันแรก ต่อมาเป็นพวก credential phishing ทั่วไปครับ เราก็เอา URL อันนั้นน่ะมา analyze ใน Sandbox แล้วก็ capture screen มาให้ดูเลยว่าอันเนี้ยถ้า URL เนี้ยคุณวิ่งเข้าไปนะ มันจะเป็นเว็บเมลคุณจะเจออะไร ผมถึงได้บอกว่าการ provide evidence แตกต่างกันครับ ครับอีกหนึ่งอย่างที่ผมไม่ได้พูดถึงวันนี้ก็คือ ต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นแบรนด์เดียวเลยที่เราบอกเราทำเรื่องของ threat hunting ทางอีเมลได้ครับต้องครับ เรา provide เป็น evidence เราไม่ได้บอกว่าปฏิภาณรับอีเมลเทรดเป็นสแปมมาตอน3 ทุ่มแล้วจบ ครับเรา provide evidence แบบนี้ให้ เพราะฉะนั้นจะดูได้เลยว่า sender ใคร recipient ใครบล็อกในองค์กรได้รับเมสเซจกี่คนทั่วโลกได้รับเมสเซจกี่คน ครับ นะครับแล้วก็ให้พี่ๆเนี่ย track กลับมาได้ว่าใครเป็นคนแรกที่ได้รับ อืม ก็จะสามารถซูมอินมาทำเรื่องของการตรวจสอบได้ว่า คนที่รับอีเมลสมมุตินะ ransomware deployment ครับ อาจจะเป็นคนแรกที่เครื่องติด ransomware แล้วก็กระจายให้กับคนอื่น ครับ ก็จะช่วยเป็นอีกเลเยอร์หนึ่งในการเพิ่มเติมเนาะ ใช่ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่เราทำได้ดีจริงๆเนี่ยเรื่องของ ใช่ครับ ตัว Analytics หรือว่า ใช่ ตัว Report ที่ Proofpoint เรา provide มาให้ครับเพราะว่า ครับ Proofpoint เรา provide เรื่องของการทำ email forensic มาให้ด้วย ใช่ครับ ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่อยู่ใน Enterprise เนี่ยเราอาจจะเคยมีปัญหาอย่างเช่นว่าเฮ้ยเราได้รับ payload ตัวหนึ่งมาผ่านอีเมล อืม เราอาจต้องการทำ forensic file นั้นเนี่ย ครับ เราจำเป็นต้องเอาอีเมล sample เนี่ยไปอัปโหลดใน submit แพลตฟอร์มอื่น ไป execute ดูว่าผลลัพธ์ของการรัน ใช่ เมล ค เห รับ ล่านั้นห เป็ รื น อ ยังไง รันไฟล์เหล่านั้นเป็นยังไง ครับผม แต่ของ Point เราให้มาในแพ็กเกจ standard ของ ก็คือ เราเลย ซื้อไปแล้วก็ได้พวกนี้มา ใช่ เลย ถูกต้องครับ ก็คือทำ forensic ผ่านแพลตฟอร์ม Proofpoint ได้อย่างทันทีเลย ครับผมเนาะก็ประมาณนี้แล้วก็อีกหนึ่งอันที่น่าสนใจก็คืออย่างอันเนี้ยครับอันเนี้ยผมมองว่าถ้าเกิดพี่ๆที่เข้าวันเนี้ยถ้าโชคดีมีสอบเข้ามานะครับ ผมว่าจะเป็นเรื่องดีกับทางเราเลย เพราะว่าอย่างอันเนี้ยครับเป็นกรณีของเท็ดแคมเปญที่ชื่อว่าตัว Soft Polish ครับ นะครับก็คือมันจะเป็นแคมเปญที่เกิดจากกลุ่มเท็ดแอคเตอร์ครับเป็นกลุ่มแฮกเกอร์กลุ่มหนึ่งนะครับเป็น TA569 ครับ นะครับเขาใช้ตัวเนี้ยยิงแคมเปญเข้ามาหาลูกค้า เรา provide information แบบข้างล่างนี้ด้วยครับพี่ อธิบายเลยว่าไอ้เจ้าตัว Soft College ตรงเนี้ยนะครับ การทำงานมันเป็นยังไง ใช่ ได้รับอีเมล URL คลิกโฮสต์1 สเตท1ทำอะไรบ้าง อันเนี้ยเป็น workflow ในการทำงานของมัน จนไปถึงขั้นที่เป็น ransomware deployment ในองค์กร ครับ นะครับ อันเนี้ยก็ครบเลยนะครับสำหรับอันเนี้ยสิ่งที่ผมเรียกว่าเป็น evidence ที่เรา provide มาให้ อืม เนาะ เยี่ยมเลยครับ ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เป็น information มาให้ดูเนาะรวมไปถึงกลับไปเคสแรกครับพี่โจเคสที่เป็นพวก account takeover ครับ อันเนี้ยผมว่าพี่โจน่าจะคุ้นเคยกันนี้เพราะลูกค้าพี่จริงๆมีโดนกันอยู่เยอะ โดน เป็นยังไงบ้างครับ เราจะส่ง มีคันที่ไทยแลนด์เลยนะครับ ใช่ครับ ผมจะส่ง information อันเนี้ยจะเป็นข้อมูลที่ทาง Proofpoint provide ให้ครับ เราจะบอกได้เลยว่า user ไหนที่กำลังถูก take over แล้วการล็อกอินเป็นยังไงอย่างเคสเนี้ยปฏิภาณ admail เนี่ย successful login ครับ successful login นะครับสิ่งที่เราจะช่วยก็คือตามนี้เลยครับ เดี๋ยวพี่โจลองแนะนำดูว่าเขาทำยังไงบ้าง จริงๆก็ต้องเรียนไงว่าสิ่งที่ Proofpoint มันจะให้ความสามารถพิเศษในส่วนของตัวอีเมล security ของ Proofpoint ก็คือ
เวลาที่ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นการใช้งานหรือว่าการในอืม การ POC หรือการทดสอบเนี่ย ครับ เราจะมีโมดูลตัวหนึ่งนะที่สามารถเข้าไปอินทิเกรตกับตัว Cloud Admin ของตัว Cloud Email Platform ครับ นะ ผ ฮะ ม ซึ่งเจ้าโมดูลตัวนี้เนี่ยมันจะเข้าไปทำอะไรครับ มันจะเข้าไปทำการอ่านฮะ user ฮะ Audit ใน log ฮะในตัว audit log ว่าณตอนนี้เนี่ยโดยปกติอย่างยกตัวอย่างนะครับผมอยู่ที่ประเทศไทยผมทำงานในเมืองไทยเป็นหลัก ถ้าหากอยู่ดีเนี่ย account ผมไปล็อกอินที่ประเทศอื่น ในระยะเวลาไม่กี่นาทีเนี่ยฮะมันอาจจะต้องสงสัยได้ว่ามันเป็นการ suspicious login อืม เพราะว่าแน่นอนฮะแฮกเกอร์เขาอาจจะได้ user password ผมไปแล้ว อืม แล้วเขาสามารถใช้ user password ตัวนั้นเนี่ยไปล็อกอินประเทศอื่นได้เลย ครับ ซึ่งในตัว Proof Point เนี่ยมันจะมี methodology ในการวิเคราะห์ฮะว่าอย่างเช่นว่าถ้าหาก9 โมงผมล็อกอินที่เมืองไทย แล้วอยู่ดี9 โมงครึ่งผมไปล็อกอินที่สิงคโปร์เนี่ย อืม สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะเป็นการเดินทางที่เร็วเกินไปอะที่เราไม่สามารถเดินทางไปได้ อืม Proof Point ก็จะทำการ trigger มาให้แอดมินรู้ฮะว่าณตอนนี้เนี่ยมันมี suspicious login เกิดขึ้นแล้ว ใช่ครับ แล้วสิ่งที่ดีไปมากไปกว่านั้นก็คือ Proof Point เนี่ยมันสามารถวิเคราะห์ได้ด้วยฮะว่าหลังจากที่ take over แล้วเนี่ยมันมี post compromise activity เกิดขึ้นไหม อืม แฮกเกอร์เขาเอา user password ของเราเนี่ยไปสร้างรู อย่าง ไป ที่เรา จัดการ แชร์กันไปตอนแร ใช่ ก ครั นะ บ พี่เนาะ ไปทำอะไรบนแพลตฟอร์มของเราหรือเปล่าเนี่ยผู้พอยจะทำการ capture ทุกอย่างมาโชว์ใน Analytics ให้หมดเลยครับ ครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง benefit สำหรับกลุ่มลูกค้าที่ใช้ตัว email security platform ของ Proofpoint อืม นะ ค ค รั รับ บ รวมไปถึง remediation ได้เลยเนาะ ถูก ถ้า ต้ ลู อก ง ค้า ครับ บอกเฮ้ยอยาก remediation แล้วถ้า ใช่ เป็นอย่างเงี้ยเราจะป้องกันยังไง ต้องบอกว่าตามที่พี่โจบอกเลยครับ ถ้าเกิดว่าอย่าง in case เนี้ยเรา detect ว่าเป็น successful login เรียบร้อยนะครับ ตัว account takeover ของ Proofpoint เนี่ยจะทำการ revoke session ได้เลยครับพี่ ทำอะไรได้บ้างครับ เรื่องของการ remediate remediate ต้องบอกว่าหลักๆเลย revoke session ครับ นะครับ disable user ครับ แล้วก็ force change password สาม โอเค อย่างนะครับ หลักๆเลยที่ลูกค้านิยมใช้กันผมว่าเป็น revoke session ก่อนคือตัดออกจาก session แต่ว่าบางที่ hardcore หน่อย ก็ ตัดออกจาก session แล้วก็ disable user นั้นทิ้งไปเลย อืม นะครับ ซึ่งกระบวนการ ป ทั้งหมดเนี่ยทางแอดมินต้อง manual หรือเป็น automate เป็น automate ครับ โอเค เพียงแค่เซต trigger เอาไว้แค่นั้นเอง อันนี้จะเป็น outside email protection เนาะแต่อยู่ในตัวที่เป็น suite ของเราด้วย ครับ นะครับก็คือสามารถที่จะทำเรื่องของ detect แล้วก็ทำการ remediation พวกที่เป็น ครับ account takeover ได้เลย แล้วก็ที่เราคุยกันอยู่เนี่ยก็คือต้องเรียนนะว่าผมเนี่ยมีเหตุการณ์ incident จริงกับลูกค้าที่นึงเนี่ย อืม สิ่งที่เราเจอเนี่ยลูกค้ารายดังกล่าวมีการเปิด 2FA ครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือแฮกเกอร์ยังคงสามารถ bypass bypass ได้ ตัว 2FA ได้นะครับ ตัวนี้เราคอนเฟิร์มแล้วเราก็เห็น ครับ incident จริงมาเกิด อืม อะไร ครับผมเนาะไม่ว่าจะเป็นการตั้งใจ bypass หรือว่า blind spot นะพี่เนาะ ครับ จริงๆ blind spot ก็มีเยอะนะ คือเปิดไม่หมด ถูก ก็มี เปิดไม่ครบทุก user ก็เป็นไปได้ ครับ นะครับบางทีเนี่ยกลุ่มถ้าแบบ in case พวกสายการบินผมจะเจอเยอะ ลูกเรือไม่ได้เปิด MFA เพราะว่ายุ่งยาก แต่ว่าก็ลูกเรือก็โดนกันเยอะอยู่ โดนเป็นหลัก นะครับโดนเป็นหลักเนาะประมาณนี้นะครับแล้วก็ผมมองว่าต่อไปน่าจะเป็นส่วนสุดท้ายแหละที่เราจะใช้เวลากันตรงนี้ก็คือเรื่องของพวกที่เป็น domain discover เนาะพี่เนาะที่เราให้ฟังนอกเหนือจากพวกที่เป็น fraud email account เรายังสามารถตรวจสอบพวกที่เป็น lookalike domain ได้ด้วยครับ ใช่ พี่ ผมเชื่อว่าตัวลูกอะไรตัวเมนนี่คืออะไรครับ แล้วก็ผมว่าในปีเนี้ยเราเห็น attack มากมายครับที่เป็นใครก็ไม่รู้ส่ง SMS มาพยายามหลอกเรา ครับ แล้วก็ SMS ส่งมาเนี่ยจะมี URL link แล้วพอเราไปอ่าน URL link หลายๆครั้งมันส่งมาเป็น shorten URL ครับ หรือตัว bit ly เนี่ย ครับ แต่พอคลิกไปเสร็จปุ๊บฮะมันก็จะวิ่งไปที่ URL ใด URL หนึ่งซึ่ง URL เหล่านั้นเนี่ยสิ่งที่เขาตั้งใจคือเขามักจะใช้เทคนิคที่เป็น lookalike domain หรือโดเมนที่ใกล้เคียงกับโดเมนของเราอะครับ ครับ ส่วนวัตถุประสงค์ที่แฮกเกอร์เขาทำก็คือเขาพยายามจะใช้ตัว lookalike domain นั้นเนี่ยเอามาหลอกคนในองค์กรนะลองนึกดูฮะถ้าอยู่ดีผมได้รับอีเมลจากโดเมนผมแต่โดเมนของผมเนี่ยมันตามด้วยขีด support ใช่ครับ หรือเป็นเติม s ครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือผมก็อาจจะไม่รู้ตัวครับว่าอันนั้นมันเป็นอีเมลจาก อะไร จากแอดมินผมหรือเปล่าเพราะผมก็ไม่สามารถวิเคราะห์ได้ครับหรืออีก use case นึงคือแฮกเกอร์เขาใช้โดเมนที่ใกล้เคียงกับเราเนี่ยเอาแบรนด์เราพยายามไปหลอกคนในอินเทอร์เน็ต ครับ เพื่อให้คนในอินเทอร์เน็ตหลงกล ใช่ นะครับ อย่างเคสเนี้ยผมมองว่าใกล้เคียงเลยองค์กรผมแล้วกันชื่อว่าเป็น tipler.tech นะครับในโลกเราเนี่ยถ้าผมไปเจอลูกค้า tipler.tech แล้วกันผมถามว่าพี่ครับมีใครที่พี่โดเมนที่เคยถูกรีพอร์ตไหมว่าถูก compromise ถูกปลอมแปลงลูกค้าตอบว่าไม่รู้กับไม่มีแตกต่างกันพี่ ใช่ครับ ไม่รู้คือไม่มีทุนตรวจจับไม่มีคือปลอดภัยนะครับไอตัวโดเมนลุกอะไรตัวเนี้ยครับมันสามารถตรวจสอบได้ว่ามีอะไรใกล้เคียงอย่างภาพนี้ครับพี่เนี่ยอันเนี้ยของผมคือตัวที่เป็น tipler.tech นะ
จะเห็นเลยครับว่าในโลกเนี่ยมันจะมี tippler.co tippler.net แล้วก็ tippler.fr อีกเต็มไปหมดเลยครับ ครับ ดิวดาวลงไปครับ จดมีโดเมนนะ มีเว็บไซต์ด้วย ครับ นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเข้าข่าย suspicious domain ครับ นะครับประมาณนี้เนาะก็หลังจากนั้นเราสามารถ remediation ได้ครับ โดยการทำเรื่องของ request เอาตัวที่เป็นโดเมนปลอมเหล่านั้นนะครับ ลง disable มันลงไปได้ โอเค ใช่ครับผม ก็อย่างที่เห็นนะก็คือสิ่งที่เรามีก็คือเรามีความสามารถในการทำเซิร์ชหาโดเมนที่ใกล้เคียงกับโดเมนของบริษัทเราอะครับแล้วนอกจากการเซิร์ชโดเมนที่มันชื่อใกล้เคียงแล้วเนี่ย อืม เรายังคงมีหลักฐาน ใช่ มา ครับ ประกอบกับ ให้เราวิเคราะห์ได้ด้วยครับว่าไอ้โดเมนที่ใกล้เคียงของเราเนี่ยเขาเป็นโดเมนที่ใกล้เคียงเฉยๆไหม ครับ หรือโดเมนเหล่านั้นตั้งใจจดขึ้นมาเพื่อเอามาปลอมแปลง อืม เอาโดเมนเราไปหลอกคนอื่นดูหรือไม่ ครับผม และถ้าหากเราพิสูจน์ได้ว่ามันเป็นปลอมแปลงหรือว่าตั้งใจเอามาหลอกลวงเนี่ย อืม เรายังคงมีเซอร์วิสเรื่องของการเอาโดเมนเหล่านั้นลงด้วยนะครับ ครับผม แล้วก็ บล็อกเลยเนาะ ใช่ ครับ สิ่งที่ดีที่สุดของผู้พอยก็คือผมว่ากระบวนการเอาโดเมนของเราลงเนี่ย มันเร็ว รวดเร็ว ใช่ครับ รวดเร็ว โดย ครับ average ที่เราทำในเมืองไทยนะครับ การ blacklist domain ที่เอามาทำ phishing domain เราเนี่ย เราใช้เวลาประมาณ 2-48 ชั่วโมงเท่านั้น ไม่เกิน 2 วันเนาะ ใช่ครับ ใช่ไหม ไม่ ค เกิ รับ น นะครับไม่เกิน 2 วันเนาะที่เราเจอ วิธีการทำง่ายๆเลยครับ หลังจากที่เราเจอโดเมนเสมือนของเราแล้วเนี่ย เราจะทำการ distribute ข้อมูลนะครับ ออกไปยัง HTTP HTTPS เนาะการ access ทางอีเมลรวมไปถึง DNS ครับ แล้วหลังจากนั้นก็ทำการ disconnect URL เหล่านั้นนะครับผมนะประมาณนี้ อันนี้คือการป้องกันพวกที่เป็นโดเมนลุกอะไรเนาะนะครับโอเคแล้วก็ผมมองว่าต่อไปเนี่ยน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วครับ ก็คือตัวที่เป็นเรื่องของการทำ awareness training นะครับทำอย่างไรให้คนในองค์กรเนี่ยนะครับ ทีมงานยังได้ยินเสียงผมชัดเจนกันอยู่ไหมครับ เหมือนทางฝั่งนี้มีปัญหาทาง connection เราเล็กน้อยนะครับ ช่วยส่งนิ้ว ได้ ส่ง ยิน อะไร ค่ะ ได้ยินนะ โอ โอ เค เคขอบคุณมากครับ วันนี้ฝั่งนี้เหมือนมีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตนิดหน่อยนะครับ ก็จริงๆแล้วอีกหนึ่งตัวที่ต้องบอกว่าผมเกริ่นไปตั้งแต่แรกเลยเนาะก็คือการทำยังไงให้องค์กรเนี่ย มันปลอดภัยตั้งแต่แรกนะครับ ไอการทำให้คนในองค์กรมี awareness เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับ แต่ว่ากว่าจะได้ awareness มันก็ยากครับ ลูกค้าบางที่ไม่มีทูลไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราก็มี ใช่ ของช่วยตรงนี้ ปีนี้ผมเห็นเทรนด์ของกลุ่มลูกค้าในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดกลางขนาดเล็กขนาดใหญ่อะครับ อืม ให้ความสำคัญเรื่องของการเสริมสร้างทักษะให้กับบุคลากรมากขึ้น เพราะว่าแน่นอน ครั ฮะ บ อย่างที่เราเห็นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องตัว ransomware อย่างง่ายๆที่เราคุ้นเคยเนี่ย มันจะโดนได้ต่อเมื่อเราต้องไปโต้ตอบกับ หรือว่าต้องไปคลิกลิงก์ ครับ ไปคลิกดาวน์โหลดคลิกเพย์โหลดทำให้เกิดการเข้ารหัสในเครื่องไคลเอนต์เลยทำให้ตัว awareness training เนี่ยมันสำคัญครับ อืม แล้วก็ตัว awareness training ของ Proofpoint เนี่ยเรามาทั้งแพลตฟอร์มเลยนะครับ อืม ซึ่งในตัวแพลตฟอร์มของเราเนี่ยมีตั้งแต่เรื่องของการทำ assessment อืม การปรับเปลี่ยนพฤติกรรม data driven เนาะพี่ ใช่ เนาะรู้ว่าคนในองค์กรมีความรู้ระ อ ดับ ย่าง ไหน ไรใช่ มีการทำ assessment ดูครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีพื้นฐานแค่ไหน อืม หลังจากเรารู้เขามีพื้นฐานแค่ไหนแล้วเนี่ยเราค่อยส่งเรื่องของตัว data ต่างๆ หรือว่าเรื่องของคอนเทนต์เนี่ยไปเสริมสร้างทักษะเขา อืม แล้วพอเสริมสร้างทักษะเขาปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถมาวิเคราะห์ได้ครับว่าเขาผ่านหรือไม่ผ่าน อืม โดยเรื่องของการทำ phishing simulate นะครับ แล้วก็เรื่องของการประเมินผล ครับ ในแพลตฟอร์มเดียวกันเลย ครับ ก็เท่าที่เราเห็นกันมาในปีนี้เราเห็นลูกค้าหลายรายให้ความสำคัญเรื่องของการทำ awareness มากขึ้น ครับ แต่หลายท่านเนี่ยยังคงคุ้นเคยในการใช้เรื่องของการทำ phishing simulate ครับผม นะ ถ้าหากเราใช้ phishing simulate จาก third party หรือบุคคลภายนอกฮะสิ่งที่เราได้รับเราอาจจะได้รู้เพียงแค่ว่า ไม่ ใคร ค่อย คลิกไม่คลิก effective เนาะ ใช่ครับ ไม่ค่อย effective แต่เราอาจจะไม่สามารถเก็บสถิติครับว่า ใช่ เขามี improvement ระหว่างปี ใช่ครับ แค่ไหน ถึงมีก็อาจจะเป็นพวกข้อมูลดิบเป็นไฟล์ดิบอย่างเดียว ถูก Excel ต้อง อะไร ครับ เหล่านั้นนะครับ แล้วก็จริงๆต้องบอกว่า2-3 วันก่อนเจออีกเรื่องหนึ่งครับพี่ที่คุยเรื่องนี้กับลูกค้าเนี่ย ครับ ถามว่าพี่ทำไมไม่ทดลองใช้ตัว Proofpoint Security Awareness Training เพราะพี่เขาใช้อีเมลของเราอยู่ ครับ ลูกค้าบอกว่าเอ้ยผมอยากได้คอนเทนต์ภาษาไทย เป็นยังไงบ้างพี่ เรา Proofpoint awareness training เรา support ภาษาไทยนะครับ หมดเลย แล้วก็ เนอะอืม หลังจาก subscribe ตัว solution นี้แล้วเนี่ยลูกค้าจะได้ภาษาแบบเยอะแยะ ใช่ มากกว่า ครับ 40 ภาษาเป็นในแพลตฟอร์มเดียว ใช่ ครับ ครับ ไม่ว่าจะเป็น questionnaire ใช่ คำถาม peer assessment ก็เป็นไทย เป็นวิดีโอ อ่า นะครับก็เป็น Phishing สียง ก็เป็นไทย ใช่ Training ก็เป็นไทย ใช่ ครับ แล้วผมว่า ด้ อีกสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของตัววิดีโอเสียงที่แปลเนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นเสียงที่ทุกท่านคุ้นเคย มันเป็น ครับ เสียงภาคเนาะ ใช่ครับ นะครับมันเป็นเสียงภาค จะไม่ใช่เป็น ครับผม เสียงจากระบบ translate รวมถึง ครับ เนื้อหาที่แปลก็เป็นเนื้อหาที่แปลโดยการใช้คนเข้ามาแปล ครับผม
แล้วก็เรื่องของตัวรีพอร์ตแน่นอนครับ เรามีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว CISO report เพื่อให้เรามาวิเคราะห์ ใช่ครับ เทรนด์ของพนักงานในองค์กรได้อย่างง่ายดายครับว่าณตอนนี้เนี่ยมีแต่ละแคมเปญที่เรา drive ออกไปเนี่ยมันมี ประสบผล success สำเร็ แค่ จ ไหน ขนาดไหน ใช่ครับ นะครับ ใช่ น่าจะประมาณนี้เนาะก็ ครับ ผม หม ว่า ดแล้วเนาะ หมดแล้วล่ะครับ หมดแล้ว โอเค ก็คาดหวังว่าจะได้ความสนุกแล้วก็ความรู้ไปพร้อมๆกันเนาะ ใช่ นะครับ ครับ ตอนแรกก็คุยกันกับทางพี่โจอยู่เฮ้ยอยากเราด่าคุยกันเหมือนเป็น sharing เนาะ ครับ แล้วก็เอาของแบบพวกเทคโนโลยีมาแปะให้ว่ามันช่วยยังไงบ้างนะครับผมน่าจะประมาณนี้ ใช่ครับ นะค ก็ รับ มีความเห็นยังไงกดส่งรีแอค ใช่ มาให้หน่อยนะครับผม มีคำถาม ได้ ใด เป็น ก็ กำลัง แชท ใจ มาได้เลยนะครับ แล้วก็ ให้กั ยั บ งไง ทางสปีกเกอร์ ในเซสชั่นของผมกับทางคุณบาสน่าจะประมาณนี้